ลางบอกเหตุแห่งปีพุทธศักราช 2569 เมื่อฟ้าดินส่งสัญญาณเตือนภัย มานั่งข้างๆยายตรงนี้ลูกเอ๋ย สูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วลองฟังเสียงลมรอบตัวเจ้าดูสิ เจ้าสัมผัสได้ถึงความผิดปกติบางอย่างไหม ปี 2026 หรือปีพุทธศักราช 2569 ตามปฏิทินไทยเรานี้ มันไม่ใช่ปีธรรมดาตามตำราโบราณ ที่ยายเคยอ่านจากสมุดข่อยเก่าๆ ท่านว่าไว้ว่าจะเป็นปีที่พญามังกรไฟสลับร่างกับพญานาคราชน้ำพลังงานในโลกจะแปรปรวนอย่างหนัก แผ่นดินจะร้อนรุ่มจนเงินกระดาษในกระเป๋าของเจ้าแทบจะไม่มีค่าไปกว่าเศษใบไม้แห้งพวกเจ้าเห็นข่าวกันใช่ไหมล่ะว่าทำไมจู่ๆราคาทองคำถึงพุ่งทะยานสูงเสียดฟ้าอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนคนสมัยนี้เขามองว่ามันเป็นเรื่องของเศรษฐกิจโลกเป็นเรื่องของสงครามหรือการแย่งชิงอำนาจแต่ในสายตาของคนรุ่นยายที่มองผ่านเลนส์ของธรรมชาตินั้นทองคำคือธาตุบริสุทธิ์ของดวงอาทิตย์ที่ดินมาสะสมไว้เมื่อโลกกำลังจะเกิดวิกฤตพลังงานของทองคำจะถูกดึงดูดให้กลับมามีบทบาทสำคัญที่สุดเพราะมันคือสิ่งเดียวที่มีความคงทนและไม่แปรเปลี่ยนตามกระแสลมปากของมนุษย์ลางบอกเหตุแรกที่เจ้าต้องสังเกตในปีนี้คือดวงอาทิตย์ที่เปลี่ยนสีและพฤติกรรมของสัตว์ป่าลูกเอ๋ยหากเจ้าเห็นมดอพยพขึ้นที่สูงโดยไม่มีฝนหรือเห็นนกบินวนเป็นวงกลมกลางท้องฟ้าที่โปร่งใสจงรู้ไว้เถิดว่าแผ่นดินกำลังสั่นสะเทือนในระดับที่ลึกเกินกว่าหูมนุษย์จะได้ยินปี 2026 จะเป็นปีที่ภัยพิบัติธรรมชาติไม่ได้มาเพียงลำพังแต่มันจะมาพร้อมกับความวุ่นวายทางการเงินระดับโลกที่คนเมืองเขาเรียกกันว่าเงินเฟ้อรุนแรงแต่ยายขอเรียกมันว่าอาถรรพ์กินเงินทำไมทองคำถึงมีค่าขึ้นมาในช่วงนี้ล่ะก็เพราะเมื่อโลกขาดความเชื่อมั่นในสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมนุษย์จะหันกลับไปหาสิ่งที่ธรรมชาติมอบให้ทองคำคือทางรอดเดียวที่สามารถแลกเปลี่ยนชีวิตและปัจจัย4ได้ในยามที่ระบบไฟฟ้าดับวูบหรือในยามที่ธนาคารกลายเป็นเพียงตึกเปล่าๆยายไม่ได้มาพูดให้เจ้ากลัวนะลูกแต่ยายมาพูดเพื่อให้เจ้าตื่นความเตรียมพร้อมในปีนี้ต้องเริ่มจากสติเป็นอันดับแรกเจ้าต้องมองให้ออกว่าทองคำที่เจ้าเก็บออมไว้นั้นไม่ใช่แค่เครื่องประดับอวดความรวยแต่มันคือเสบียงชีวิตที่ต้องบริหารจัดการให้ดีการที่ทองคำราคาพุ่งสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ในปี 2026 นี้คือการเตือนว่าพายุใหญ่กำลังจะมาถึงชายฝั่งแล้วนะภัยพิบัติที่จะเกิดขึ้นตามคำทำนายโบราณไม่ว่าจะเป็นแผ่นดินไหวครั้งใหญ่ในที่ที่ไม่เคยเกิดหรือน้ำท่วมที่ลามไปถึงยอดเขาสิ่งเหล่านี้มีความสัมพันธ์อย่างลึกซึ้งกับกระแสพลังงานเงินทองของโลกยายอยากให้เจ้าลองพิจารณาดูว่าในวันที่น้ำท่วมถึงหัวเข่าหรือในวันที่พายุพัดพาหลังคาบ้านหายไปเงินฝากในบัญชีที่เจ้ามองเห็นเพียงตัวเลขในหน้าจอมันจะช่วยเจ้าได้เท่ากับทองคำแท่งเล็กๆที่อยู่ในมือเจ้าไหมทองคำสามารถเปลี่ยนเป็นข้าวสารเปลี่ยนเป็นยารักษาโรคและเปลี่ยนเป็นหนทางอพยพได้ทุกสถานการณ์บทเรียนแรกของปี 2026 ที่ยายอยากฝากไว้ในตอนนี้คือการเลิกใช้ชีวิตแบบประมาทอย่ามัวแต่ใช้เงินล่วงหน้าเพื่อซื้อสิ่งของฟุ่มเฟือยที่ไร้ค่าในยามวิกฤตจงเปลี่ยนเศษเงินที่เหลือเหล่านั้นให้กลายเป็นทองคำทีละนิดแม้เพียงน้ำหนักเพียงน้อยนิดก็อาจช่วยต่อลมหายใจให้เจ้าและครอบครัวได้ในวันที่ฟ้าดินถล่มลงมาแต่ลูกเอ๋ยการมีทองคำไว้ในครอบครองเพียงอย่างเดียวมันยังไม่พอนะเพราะความโลภของมนุษย์
จะทวีคูณขึ้นพร้อมกับราคาทองคำเจ้าจะเก็บรักษาทรัพย์สินเหล่านี้อย่างไรท่ามกลางภัยพิบัติที่พัดพาความสงบสุขไปจากใจคนและคำทำนายที่ว่าน้ำจะกลืนดินไฟจะกินลมมันมีรหัสลับอะไรซ่อนอยู่อีกล่ะยายจะขยี้เรื่องการรับมือกับภัยพิบัติ4ธาตุควบคู่ไปกับการรักษาความมั่งคั่งให้เจ้าฟังในตอนต่อไปเตรียมใจฟังให้ดีนะลูกเรื่องนี้มันจะเปลี่ยนวิธีคิดของเจ้าไปตลอดกาลเลยรหัสลับ4ธาตุและอาถรรพ์ทองคำที่ต้องถือให้เป็นเมื่อกี้ยายเล่าถึงลางบอกเหตุไปแล้วทีนี้เรามาคุยเรื่องที่ลึกซึ้งขึ้นไปอีกคือเรื่องการถือทองคำท่ามกลางพายุ4ธาตุลูกหลานเอ๋ยปี 2026 นี้คำทำนายของครูบาอาจารย์รุ่นก่อนท่านบอกไว้ว่าจะเป็นปีที่4ธาตุในโลกจะทำความสะอาดตัวเองครั้งใหญ่ทั้งดินน้ำลมและไฟจะกลับมาทวงคืนพื้นที่ของเขาเจ้าลองสังเกตดูสิว่าทองคำมีธาตุอะไรเป็นส่วนประกอบหลักมันคือธาตุดินที่ผ่านการเคี่ยวด้วยธาตุไฟจนบริสุทธิ์ดังนั้นในยามที่ธาตุน้ำและธาตุลมแปรปรวนอย่างหนักทองคำจึงกลายเป็นที่พักพิงของพลังงานที่นิ่งที่สุดแต่การถือทองคำในปีนี้เจ้าต้องมีวิชานะลูกไม่ใช่มีเงินแล้วเดินไปซื้อมาเก็บไว้ในตู้เซฟเฉยๆเพราะในปี 2026 นี้ความโกลาหลจะทำให้คนดีกลายเป็นคนละโมบได้ง่ายๆยายขอเตือนเรื่องการเก็บรักษาทรัพย์สินในวันที่ภัยธรรมชาติมาเยือนหากเจ้ามีทองคำเยอะจนกลายเป็นภาระในการเคลื่อนย้ายในวันที่ต้องอพยพจากน้ำท่วมหรือดินถล่มทองคำเหล่านั้นอาจกลายเป็นโซ่ตรวนที่ฉุดเจ้าให้จมดิ่งลงสู่ก้นบึ้งได้กุศโลบายของคนโบราณท่านสอนว่าให้แบ่งทองเป็น3ส่วนหนึ่งไว้เป็นทุนรอนสำหรับการเดินทางทองชิ้นเล็กๆหรือทองรูปพรรณที่ใส่ติดตัวได้สะดวกส่วนที่2ไว้เป็นฐานรากคือทองคำแท่งที่ฝังดินหรือซ่อนไว้ในที่ปลอดภัยที่สุดซึ่งไม่มีใครคาดถึงและส่วนที่3ไว้เป็นทานบารมีเพื่อช่วยชีวิตคนอื่นในยามยากซึ่งจะกลับมาเป็นบุญคุ้มครองเจ้าเองคำทำนายปี 2026 ที่ว่าไฟจะกินลมนั้นหมายถึงภัยจากความร้อนรุ่มและอัคคีภัยที่อาจจะเกิดจากความแห้งแล้งหรือแม้แต่ภัยจากเทคโนโลยีที่มนุษย์สร้างขึ้นความผิดพลาดของระบบสื่อสารจะทำให้โลกมืดมิดไปชั่วขณะในนาทีที่เจ้าติดต่อใครไม่ได้ทองคำคือภาษาเดียวที่คนทั้งโลกจะยังเข้าใจและยอมรับในมูลค่าของมันการรับมือกับภัยพิบัติในปีนี้เจ้าต้องเตรียมถุงยังชีพวิญญาณควบคู่ไปกับถุงยังชีพทางกายนะลูกในถุงนั้นต้องมีทั้งทองคำยาสามัญข้าวแห้งและที่สำคัญที่สุดคือสติที่ปล่อยวางเจ้าต้องรู้จังหวะว่าเมื่อไหร่ควรห่วงของและเมื่อไหร่ควรห่วงชีวิตยายเห็นคนมานักต่อนักแล้วที่ยอมตายเพื่อรักษาทองคำก้อนสุดท้ายไว้ในมือแต่นั่นคือการหลงผิดทองคำคือเครื่องมือไม่ใช่เจ้านายของเราราคาทองคำที่พุ่งสูงขึ้นในปีนี้เป็นเพียงภาพสะท้อนของความกลัวในใจมนุษย์ยิ่งโลกน่ากลัวราคาทองคำยิ่งแพงดังนั้นเจ้าจงทำใจให้กล้าหาญอย่าไปเต้นตามราคาทองคำรายวันแต่จงมองมันเป็นเกราะป้องกันภัยพิบัติธรรมชาติที่กำลังจะมาถึงตามคำทำนายไม่ว่าจะเป็นมหาพายุในทิศตะวันออกหรือแผ่นดินไหวในทิศตะวันตกทุกอย่างเชื่อมโยงกันด้วยกระแสแม่เหล็กโลกที่กำลังปรับตัวยายอยากให้เจ้าลองฝึกการอยู่โดยไม่มีไฟฟ้าดูบ้างในสัปดาห์ละวันเพื่อให้ร่างกายและจิตใจคุ้นเคยกับการใช้ชีวิตยามที่ภัยมาถึงจริงๆปี 2026 นี้คือปีแห่งการคัดกรองคนที่เตรียมตัวดีจะรอดพ้นคนที่ประมาทจะล้มลงไปพร้อมกับกองเศษกระดาษที่เขาเรียกว่าเงินแต่ลูกเอ๋ยภัยพิบัติทางธรรมชาติมันมีจังหวะของมันนะมีช่วงเวลาที่มันจะรุนแรงที่สุดและช่วงเวลาที่มันจะสงบสั้นๆเจ้าต้องรู้วิธีอ่านลมหายใจของแผ่นดิน
และรู้ว่าเมื่อไหร่ที่ทองคำในมือต้องถูกนำออกมาใช้แลกชีวิตจริงๆซึ่งเรื่องจังหวะชีวิตท่ามกลางมหาภัยพิบัตินี้แหละที่ยายจะพาเจ้าไปสำรวจต่อในตอนหน้าว่าในนาทีที่ฟ้าถล่มดินทลายเจ้าจะจัดลำดับความสำคัญของทรัพย์สินและชีวิตให้รอดทั้งตระกูลสัญญาณน้ำล้นตลิ่งกับเงินตราที่กลายเป็นเศษกระดาษในคำทำนายโบราณที่สอดประสานกับลางบอกเหตุในปี 2026 นี้ท่านว่าพญานาคราชจะตื่นจากการจำศีลยาวนานลมมรสุมจะเปลี่ยนทิศทางอย่างที่นักวิทยาศาสตร์ในเมืองเขาก็ทำนายกันไม่ถูกหรอกลูกน้ำจะไม่ได้มาแค่ฝนนะลูกแต่น้ำจะหนุนขึ้นมาจากใต้ดินและล้นมาจากมหาสมุทรเจ้าลองนึกภาพเมืองใหญ่ที่เต็มไปด้วยตึกสูงแต่ท่อระบายน้ำกลับกลายเป็นทางผ่านของน้ำเค็มดูสิลูกในวันนั้นสิ่งที่พวกเจ้าเรียกว่าระบบสมองกลหรือกระแสเงินในอากาศมันก็จะใช้การไม่ได้เลยเพราะกระแสไฟฟ้าจะถูกตัดขาดเพื่อความปลอดภัยแล้วทำไมยายถึงต้องโยงเรื่องน้ำท่วมเข้ากับทองคำล่ะลูกก็เพราะในยามที่เมืองจมอยู่ใต้น้ำสิ่งเดียวที่ยังคงมูลค่าและไม่เน่าเปื่อยไปตามความชื้นก็คือทองคำนั่นแหละลูกเงินตราที่เป็นกระดาษน่ะพอมันเปียกน้ำจนยุ่ยมันก็ไม่ต่างอะไรกับเศษขยะส่วนเงินที่อยู่ในสมองกลถ้าไม่มีเครื่องจักรคอยอ่านค่ามันก็เป็นเพียงตัวเลขที่ว่างเปล่าแต่ทองคำต่อให้มันจมอยู่ในโคลนตม100 ปีพอล้างออกมามันก็ยังส่งประกายสีทองที่เป็นสิริมงคลและมีค่าคงเดิมอยากให้ลูกหลานเตรียมตัวให้ดีนะลูกในปี 2026 นี้หากเจ้าเห็นระดับน้ำในแม่น้ำสายหลักไม่ลดลงตามฤดูกาลจงเริ่มเปลี่ยนกระดาษให้เป็นทองเสียทีละนิดยายไม่ได้บอกให้เจ้าเอาเงินทั้งหมดไปซื้อทองนะลูกแต่ให้แบ่งส่วนหนึ่งไว้เป็นหลักประกันชีวิตเพราะเมื่อภัยพิบัติทางน้ำมาถึงการขนย้ายทรัพย์สินจะทำได้ยากลำบากมากเจ้าจะหอบเงินเป็นฟ่อนหนีน้ำขึ้นไปบนหลังคามันก็ดูจะรุงรังและล่อตาล่อใจโจรขโมยแต่ถ้าเป็นทองคำชิ้นเล็กๆที่เจ้าซ่อนไว้ในที่ลับตาพกติดตัวได้ง่ายมันจะเป็นใบเบิกทางในการหาเรือหาอาหารหรือแม้แต่หายารักษาโรคในนาทีวิกฤตกุศโลบายที่ยายจะสอนในวันนี้คือการผนึกทองกันน้ำลูกเอ๋ยหากเจ้ามีทองคำแท่งหรือทองรูปพรรณจงหาภาชนะที่ปิดสนิทและทนทานซ่อนไว้ในที่สูงของบ้านที่น้ำเข้าไม่ถึงแต่อย่าลืมว่าในวันที่น้ำมาแรงบ้านทั้งหลังอาจจะพังทลายได้ดังนั้นการทำถุงผ้าคาดเอวที่แข็งแรงเพื่อพกทองติดตัวในยามอพยพจึงสำคัญนักทองคำเพียง1 บาทในวันนั้นอาจมีค่าเท่ากับชีวิตของคนทั้งครอบครัวเพราะมันสามารถใช้แลกที่นั่งบนเรือกู้ภัยหรือแลกที่พักที่ปลอดภัยได้คำทำนายปี 2026 ท่านว่าที่ดอนจะกลายเป็นที่ลุ่มจะกลายเป็นเมืองบาดาลราคาทองคำจะพุ่งสูงขึ้นอย่างรุนแรงไม่ใช่เพราะคนอยากรวยนะลูกแต่เพราะคนอยากรอดเมื่อความต้องการพุ่งแต่ทองคำมีจำกัดมันจึงกลายเป็นทรัพย์สินที่หายากยิ่งกว่าน้ำดื่มซะอีกเจ้าจงหมั่นสังเกตการขึ้นลงของราคาทองคำในยามที่โลกยังสงบนี้ให้ดีแต่อย่าไปตกใจตามกระแสข่าวรายวันจงซื้อเก็บไว้ด้วยสติและหัวใจที่รู้เท่าทันภัยพิบัติยายเคยเห็นเหตุการณ์น้ำท่วมใหญ่มาหลายครั้งนะลูกคนที่มีทองคำมักจะเป็นคนที่กลับมาตั้งตัวได้เร็วกว่าคนอื่นเสมอเพราะเขามีต้นทุนที่เป็นอมตะในขณะที่คนอื่นต้องรอความช่วยเหลือจากทางการซึ่งอาจจะมาไม่ถึงหรือมาช้าเกินไปทองคำในมือเจ้าคืออิสรภาพในการตัดสินใจชีวิตของตัวเองอยากให้เจ้าฝึกจิตใจให้นิ่งเหมือนน้ำในโอ่งดินนะลูกอย่าตื่นตระหนกจนเกินเหตุแต่ก็อย่าประมาทจนมองข้ามคำเตือนของบรรพบุรุษแต่ลูกรู้ไหมภัยจากน้ำน่ะมันเห็นตัวเห็นตนแต่ภัยที่น่ากลัวกว่านั้นคือภัยจากความร้อนและเปลวไฟแห่งความโลภที่จะมาคู่กับทองคำราคาแพงระยิบในปี 2026 นี้ความร้อนจากดวงอาทิตย์จะแผดเผาจนผู้คนเสียสติและความอยากได้อยากมีจะทำให้สังคมวุ่นวาย
ยายจะพาเจ้าไปดูวิธีรับมือกับธาตุไฟและการป้องกันขุมทรัพย์ของเจ้าจากโจรขโมยท่ามกลางโลกที่โกลาหลในตอนต่อไปนะลูกนะมหาเพลิงชำระบาปและการรักษาขุมทรัพย์ท่ามกลางความโกลาหลทีนี้เรามาคุยเรื่องที่ร้อนแรงที่สุดกันบ้างนั่นคือธาตุไฟทั้งจากภัยธรรมชาติและจากใจคนในปี 2026 ลูกเอ้ยคำทำนายท่านว่าปีนี้พระอาทิตย์จะดุร้ายนักแสงแดดจะแผดเผาจนพืชพันธุ์ธัญญาหารล้มตายความแห้งแล้งจะปกคลุมไปทั่วและสิ่งที่ตามมาคืออัคคีภัยที่อาจจะลามเลียจากบ่าสู่เมืองได้อย่างรวดเร็วในยามที่บ้านเมืองร้อนระอุราคาทองคำที่พุ่งสูงขึ้นเป็นประวัติการจะกลายเป็นดาบสองคมในทางหนึ่งมันคือความมั่งคั่งของเจ้าแต่อีกทางหนึ่งมันคือแม่เหล็กดึงดูดภัยเมื่อคนไม่มีกินเมื่อคนหิวโหยและหมดหวังความโลภจะเข้าตาจนเห็นทองคำมีค่ามากกว่าศีลธรรมในปี 2026 นี้เจ้าต้องระวังเรื่องการแสดงความรวยให้มากนะลูกนะโบราณท่านว่ามีทองเท่าหนวดกุ้งนอนสะดุ้งจนเรือนไหวคำนี้จะกลับมาเป็นความจริงอย่างที่สุดในปีนี้ยายอยากสอนวิธีพรางทรัพย์ให้พวกเจ้าเมื่อทองคำราคาแพงขึ้นเจ้าห้ามใส่ทองรูปพรรณเส้นใหญ่ๆออกไปอวดโฉมในที่สาธารณะเด็ดขาดแม้แต่ในบ้านเองก็ต้องเก็บงำให้มิดชิดที่สุดภัยพิบัติทางใจคนนี่แหละลูกที่น่ากลัวกว่าแผ่นดินไหวซะอีกในยามที่สังคมโกลาหลเพราะภัยธรรมชาติการลักขโมยและจลาจลจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อทองคำของเจ้าต้องถูกซ่อนไว้ในที่ที่ดูไร้ค่าที่สุดเช่นซ่อนไว้ในกระป๋องเก่าๆหรือในพื้นรองเท้าที่เจ้าใส่ประจำเพื่อความปลอดภัยยามที่ต้องหนีไฟหรือหนีภัยจากความวุ่นวายคำทำนายปี 2026 ยังบอกอีกว่าจะมีเหตุการณ์ไฟกินเมืองซึ่งอาจหมายถึงไฟไหม้ใหญ่หรือความร้อนแรงจากสงครามกลางเมืองทองคำคือธาตุที่ไม่ละลายหายไปไม่ง่ายเหมือนบ้านหรือรถยนต์นะลูกนะต่อให้บ้านถูกไฟไหม้จนเหลือแต่เท่าฐานหากเจ้าซ่อนทองไว้ถูกที่เจ้ายังสามารถขุดมันขึ้นมาเพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ได้เสมอนี่คือความมหัศจรรย์ของธาตุสีทองนี้ที่ธรรมชาติมอบไว้ให้มนุษย์ใช้เป็นหลักประกันในยามมืด8ด้านในด้านเศรษฐกิจที่คนเมืองเขาคุยกันนะลูกยายจะบอกให้ว่าทำไมทองมันถึงแพงขึ้นไม่หยุดในปีนี้ก็เพราะคนเขากลัวว่าเงินตราที่สมมุติขึ้นมันจะกลายเป็นศูนย์ในพริบตาเมื่อเกิดเหตุการณ์ร้ายแรงระบบบัญชีอาจจะหยุดทำงานเพราะภัยพิบัติทางอิเล็กทรอนิกส์หรือความร้อนจัดที่ทำลายข่ายงานสื่อสารในนาทีนั้นทองคำคืออำนาจในการเจรจาที่แท้จริงเจ้าจะใช้ทองแลกน้ำดื่มเพียงบวดเดียวในยามกระหายหรือแลกการคุ้มครองจากผู้ที่มีอาวุธในยามคับขันก็ได้ทั้งนั้นกุลโสบายที่สำคัญอีกอย่างคือการทำใจให้เย็นท่ามกลางธาตุไฟนะลูกนะเมื่อทองราคาขึ้นอย่ารีบขายจนหมดเพียงเพราะความโลภอยากได้กำไรที่เป็นกระดาษและเมื่อภัยมาอย่าตื่นตระหนกจนทำทองหล่นหายไปตามทางจงใช้ชีวิตอย่างผู้ที่มีสมบัติแต่ไม่มีความยึดติดเจ้ามีทองเพื่อความรอดไม่ใช่เพื่อความโอดียายอยากให้เจ้าหมั่นทำสมาธิแผ่เมตตาให้แก่เพื่อนมนุษย์ที่กำลังทุกข์ยากเพราะความเมตตานี่แหละลูกที่จะเป็นเกราะคุ้มกันทรัพย์สินของเจ้าได้ดีกว่ากำแพงเหล็กอีกนอกจากภัยจากน้ำและไฟแล้วปี 2026 นี้ยังมีเรื่องของธาตุลมที่จะพัดพาทุกอย่างให้พังทลายลงในพริบตาพายุหมุนที่รุนแรงและลมพิษที่อาจจะปนเปื้อนมากับอากาศสิ่งเหล่านี้จะส่งผลกระทบต่อราคาทองคำและการอยู่รอดของพวกเจ้าอย่างไรและเจ้าจะตุนทองหรือตุนลมหายใจในวันที่อากาศรอบตัวเริ่มเปลี่ยนไปยายจะมาขยี้เรื่องนี้ให้ฟังในตอนต่อไปนะลูกนะเตรียมตัวเตรียมใจให้ดีล่ะบททดสอบของปี 2026 มันเพิ่งจะเริ่มต้นขึ้นเท่านั้นวันนี้อากาศข้างนอกดูวิปริตชอบกลนะลมที่พัดมามันไม่ได้เย็นสบายเหมือนแต่ก่อนแ
แต่มันหอบเอาความร้อนและกลิ่นอายที่ยายไม่คุ้นเคยมาด้วย เมื่อกี้ยายเล่าถึงเรื่องธาตุน้ำและธาตุไฟไปแล้วใช่ไหมล่ะทีนี้เรามาคุยเรื่องที่มองไม่เห็นแต่สำคัญที่สุดต่อลมหายใจของเรานั่นคือธาตุลมในปี 2026 นี้ตามคำทำนายโบราณท่านว่าลมจะเปลี่ยนทิศท้องฟ้าจะเปลี่ยนสีและมันจะส่งผลกระทบต่อทั้งร่างกายและขุมทรัพย์ทองคำของพวกเจ้าอย่างมหาศาลเลยลูกเอ๋ยในปี 2026 นี้พายุที่พวกเจ้าจะเจอมันไม่ใช่แค่พายุฝนธรรมดาแต่มันคือมหาพายุหมุนที่มีความรุนแรงเกินกว่ามาตราใดๆจะวัดได้ลมจะพัดพาเอาความชื้นและฝุ่นละอองที่ปนเปื้อนเชื้อโรคร้ายกระจายไปทั่วทุกหัวระแหงคนเมืองเขาอาจจะเรียกมันว่ามลพิษหรือโรคระบาดใหม่แต่ยายขอเรียกมันว่าลมพิษยักษ์สิ่งนี้จะทำให้การขนส่งหยุดชะงักเครื่องบินบินไม่ได้รถขนส่งเข้าไม่ถึงพื้นที่และเจ้าคิดดูสิว่าเมื่อของขาดแคลนสิ่งเดียวที่คนจะยอมแลกเปลี่ยนเพื่อซื้อหาหน้ากากยารักษาโรคหรืออากาศที่บริสุทธิ์คืออะไรก็คือทองคำที่พวกเจ้าเก็บออมไว้นั่นแหละลูกทำไมทองคำถึงสำคัญในวันที่ธาตุลมวิปริตก็เพราะทองคำคือธาตุที่คงที่มันไม่ระเหยไปกับลมไม่เน่าเสียไปกับอากาศที่ปนเปื้อนในปี 2026 นี้ยายอยากให้พวกเจ้าเตรียมตัวรับมือกับราคาทองคำที่จะพุ่งสูงขึ้นไม่ใช่เพราะความโลภแต่เพราะความจำเป็นในการอยู่รอดเมื่ออากาศเป็นพิษและผู้คนต้องกักตัวอยู่ในที่ปลอดภัยระบบเงินตราในอากาศหรือตัวเลขในเครื่องมือสื่อสารจะกลายเป็นสิ่งไร้ค่าทันทีหากเครือข่ายล่มสลายเพราะพายุแม่เหล็กโลกทองคำชิ้นเล็กๆที่เจ้ามีจะกลายเป็นใบเบิกทางให้เจ้าเข้าถึงการรักษาพยาบาลหรือการช่วยเหลือที่เร่งด่วนที่สุดกุศโลบายที่ยายจะสอนในวันนี้คือวิชาอ่านลมลูกเอ๋ยหากเจ้าเห็นท้องฟ้ากลายเป็นสีเหลืองหม่นหรือสีชมพูประหลาดในยามเย็นจงรู้ไว้ว่านั่นคือสัญญาณของลมพิษที่กำลังจะมาให้เจ้าเตรียมปิดบ้านให้มิดชิดและเตรียมทองคำแบ่งไว้เป็นส่วนเล็กๆสำหรับการซื้อลมหายใจยายไม่ได้พูดเกินจริงนะลูกในยามที่หน้ากากป้องกันอากาศพิษหายากยิ่งกว่าเพชรนินจินดาทองคำเพียง1 สลึงอาจแลกมาซึ่งเครื่องช่วยหายใจที่ช่วยชีวิตคนในครอบครัวเจ้าได้นะนอกจากภัยธรรมชาติแล้วธาตุลมยังหมายถึงกระแสข่าวลือในปี 2026 นี้ข่าวสารจะพัดพามาเร็วและแรงเหมือนพายุเจ้าจะถูกถาโถมด้วยข้อมูลที่ทำให้หวาดกลัวข้อมูลที่ปั่นหัวให้เจ้ารีบขายทองคำทิ้งหรือรีบซื้อตามอย่างบ้าคลั่งยายขอให้เจ้านิ่งดังหินผาท่ามกลางลมพายุแห่งข้อมูลเหล่านั้นจงใช้สติพิจารณาคำทำนายโบราณประกอบกับเหตุการณ์จริงอย่าตื่นตระหนกจนทำอะไรผิดจังหวะทองคำในมือเจ้าคือความมั่นคงทางวิญญาณด้วยนะลูกนะเมื่อเจ้ารู้ว่าเจ้ามีหลักประกันเจ้าจะไม่หวั่นไหวไปกับกระแสลมที่พัดมาแล้วก็ไปยายอยากให้เจ้าฝึกการหายใจแบบโบราณควบคู่ไปกับการเก็บออมทองนะลูกนะการหายใจที่ลึกและยาวจะช่วยให้จิตใจสงบและร่างกายแข็งแรงพอจะสู้กับลมพิษในปี 2026 และจงจำไว้ว่าราคาทองคำที่สูงขึ้นในช่วงที่พายุลมแรงคือการเตือนว่าโลกกำลังโหยหาสิ่งที่ยึดเหนี่ยวได้จริงเมื่อใดที่เจ้าเห็นยอดไม้หักโค่นลมเพราะแรงลมบ่อยขึ้นจงรู้เถิดว่าถึงเวลาที่เจ้าต้องเปลี่ยนเงินกระดาษในมือให้กลายเป็นทองคำแท่งที่นั่งแน่นเสียทีแต่ลูกเอ๋ยแม้ลมจะพัดแรงเพียงใดแผ่นดินที่เจ้ายืนอยู่ก็สำคัญไม่แพ้กันในปี 2026 นี้คำทำนายที่น่ากลัวที่สุดอันหนึ่งคือธาตุดินจะสั่นสะเทือนขุมทรัพย์ที่เจ้าฝังหรือเก็บไว้ในบ้านที่คิดว่าปลอดภัยอาจจะถูกธรณีสูบหรือพังทลายลงในพริบตายายจะพาเจ้าไปเรียนรู้วิธีฝากทองไว้กับแผ่นดินอย่างไรให้รอดพ้นจากแผ่นดินไหวและภัยพิบัติทางธรณีในตอนต่อไปนะลูกนะเตรียมใจฟังให้ดีล่ะเพราะนี่คือวิชาที่คนโบราณเขาใช้รักษาตระกูลมาหลายชั่วอายุคนนาฏดินถล่มและการรักษาฐานรากแห่งความมั่งคั่งในวันที่โลกสั่นสะเทือน
ขยับเข้ามาฟังยายต่อทะลุขานเมื่อกี้ยายเล่าเรื่องลมพิษและพายุใหญ่ไปแล้วทีนี้เรามาคุยเรื่องที่หนักแน่นที่สุดแต่ก็น่าเกรงขามที่สุดนั่นคือธาตุดินในปี 2026 นี้คำทำนายโบราณกล่าวไว้ว่าพญานาคจะพลิกตัวแผ่นดินจะแยกสายทรัพย์ในดินจะเคลื่อนที่ลูกเอ๋ยเจ้าเคยคิดไหมว่าหากแผ่นดินที่เจ้าอาศัยอยู่เกิดการสั่นสะเทือนครั้งใหญ่จนตึกรามบ้านช่องถล่มลงมาสิ่งที่เจ้าเรียกว่าความมั่งคงมันจะหายไปในพริบตาขนาดไหนในปี 2026 นี้ภัยพิบัติทางธรรมชาติจะรุนแรงถึงขั้นแผ่นดินไหวในจุดที่ไม่เคยเกิดและดินโคลนถล่มในที่ที่ไม่เคยมีพายุใหญ่แรงสั่นสะเทือนนี้ไม่เพียงแต่ทำลายบ้านเรือนแต่มันจะทำลายความเชื่อมั่นในอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะลูกคนจะเริ่มรู้ว่าโฉนดที่ดินหรือบ้านหลังใหญ่โตอาจกลายเป็นเพียงกองอิฐในชั่วข้ามคืนและนั่นคือสาเหตุที่ทำให้ทองคำพุ่งราคาสูงขึ้นเป็นประวัติการณ์เพราะทองคำคือดินที่ผ่านการกลั่นมันมีความหนาแน่นมีค่าในตัวเองและที่สำคัญที่สุดคือมันเคลื่อนย้ายได้แม้ในวันที่แผ่นดินแตกแยกยายจะสอนวิชาการรักษาทองคำในยามแผ่นดินไหวให้ฟังนะลูกนะหากเจ้าเก็บทองคำไว้ในตู้เซฟหนักๆแล้วเกิดเหตุแผ่นดินถล่มตู้เซฟนั้นจะกลายเป็นหีบศพของทรัพย์สินเจ้าทันทีเพราะเจ้าจะไม่สามารถขุดมันขึ้นมาได้ในเวลาที่ต้องการกุศโลบายของคนโบราณคือการกระจายขุมทรัพย์อย่าเก็บไข่ไว้ในตะกร้าใบเดียวลูกเอ๋ยจงแบ่งทองส่วนหนึ่งไว้ในที่ที่เจ้าเข้าถึงได้ง่ายยามต้องวิ่งออกจากบ้านและอีกส่วนหนึ่งให้ฝังไว้ในภาชนะที่ทนทานต่อแรงกระแทกในจุดที่เจ้าทำสัญลักษณ์ไว้เฉพาะตัวคำทำนายปี 2026 บอกว่าขุมทรัพย์จะปรากฏแก่ผู้ที่มีศีลและจะหายไปจากผู้ที่ละโมบราคาทองคำที่สูงขึ้นในปีนี้จะดึงดูดนักเสี่ยงโชคและคนพาลเข้ามาวุ่นวายเจ้าต้องระวังการถูกข่มขู่หรือชิงทรัพย์ในยามที่เกิดความโกลาหลทางธรณีวิทยาเมื่อเกิดแผ่นดินไหวหรือดินถล่มการช่วยเหลือจากทางการจะเข้าถึงยากมากทองคำในมือเจ้าคืออาหารและยารักษาโรคที่ดีที่สุดเจ้าสามารถใช้มันแลกข้าวสารหรือแลกการคุ้มครองพื้นที่ปลอดภัยจากคนในพื้นที่ได้จริงลูกหลานเอ๋ยในปี 2026 นี้จงมองดูภูเขาและหน้าดินให้ดีหากเจ้าเห็นรอยแยกเล็กๆหรือเสียงครางครืนจากใต้ดินจงรู้เถิดว่าธาตุดินกำลังปรับสมดุลจงรีบตรวจสอบทองคำของเจ้าว่าพร้อมจะเคลื่อนย้ายไปกับตัวเจ้าหรือไม่ทองคำที่ดีที่สุดในยามนี้คือทองคำแท่งเล็กๆหรือทองคำแผ่นที่บางเบาแต่มีค่าสูงเพราะมันสะดวกในการซ่อนตามเสื้อผ้าหรือเข็มขัดโดยที่คนอื่นไม่สังเกตเห็นความลับของการอยู่รอดคือความรวยที่ไม่มีใครเห็นนอกจากภัยจากดินแล้วธาตุดินยังรวมถึงพืชพันธุ์ธัญญาหารในปี 2026 นี้เมื่อดินแปรปรวนพืชจะไม่ออกผลข้าวจะยากหมากจะแพงราคาทองที่แพงขึ้นในปีนี้จะสัมพันธ์โดยตรงกับราคาอาหารเจ้าอาจจะต้องใช้ทองคำหนัก1 บาทเพื่อแลกข้าวสารเพียง1 กระสอบในยามวิกฤตที่สุดยายอยากให้เจ้าเริ่มเตรียมตุนเสบียงตั้งแต่วันนี้ควบคู่ไปกับการเก็บทองคำอย่ารอให้ถึงวันที่ดินกลายเป็นทรายที่เพาะปลูกไม่ได้ปี 2026 จะเป็นปีที่สอนให้มนุษย์รู้ว่าทองกินไม่ได้แต่ทองแลกสิ่งที่กินได้เสมอจงบริหารทองคำของเจ้าให้เหมือนกับการบริหารเมล็ดพันธุ์พืชเก็บไว้ใช้ในยามจำเป็นที่สุดและแบ่งปันเพื่อสร้างมิตรในยามยากเพราะในวันที่แผ่นดินสะเทือนมิตรภาพที่ซื้อด้วยความเมตตาและทองคำจะช่วยพยุงเจ้าให้พ้นจากหุบเหวแห่งความตายได้แต่ลูกเอ๋ยเมื่อดินลมน้ำและไฟเริ่มทำความสะอาดโลกพร้อมกันในปี 2026 นี้สิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาคือความโกลาหลของสังคมและการค้ามืดราคาทองคำที่สูงขึ้นในปีนี้จะทำให้เกิดเล่ห์เหลี่ยมและการหลอกลวงครั้งมโหฬาร
เจ้าจะดูอย่างไรว่าทองคำไหนคือของจริงและจะเจรจาอย่างไรในตลาดมืดที่มีแต่กฎแห่งกำลังยายจะพาเจ้าไปขยี้เรื่องเล่ห์กลทองคำและการตลาดในยามวิกฤตในตอนต่อไปนะลูกนะล้างหูรอฟังกันให้ดีล่ะวิชาเชือดเฉือนนี้สำคัญนักยามที่กฎหมายบ้านเมืองใช้การไม่ได้เล่ห์เหลี่ยมทองคำในยามข้าวยากหมากแพงและวิชาดูของแท้ท่ามกลางความมืดบอดเมื่อราคาทองคำพุ่งทะยานสูงขึ้นไปจนคนธรรมดาแทบจะเอื้อมไม่ถึงสิ่งที่จะตามมาเหมือนเงาตามตัวก็คือเล่ห์เหลี่ยมของคนพาลยิ่งทองมีค่ามากเท่าไหร่หัวใจคนบางคนก็ยิ่งจะมืดดำลงเท่านั้นยายอยากให้เจ้าฟังวิชาตาเหี่ยวของยายให้ดีในปี 2026 นี้ความโกลาหลจากภัยธรรมชาติจะทำให้ร้านทองขนาดใหญ่ต้องปิดตัวลงหรือเข้าถึงได้ยากขึ้นการซื้อขายแลกเปลี่ยนทองคำจะย้ายไปอยู่ในรูปของการเจรจาลับหรือการแลกเปลี่ยนกันเองในหมู่บ้านและนั่นคือช่องว่างที่มิจฉาชีพจะใช้ทองยัดไส้หรือทองปลอมชุบตัวเข้ามาหลอกลวงคนที่มีความหวังแต่ขาดปัญญาในยามที่กฎหมายบ้านเมืองหยุดชะงักเพราะน้ำท่วมหรือไฟไหม้ป่าใครจะมาช่วยตรวจสอบความถูกต้องได้ล่ะลูกวิชาดูทองแท้แบบโบราณที่ยายจะสอนนี้เจ้าต้องจำไว้ให้ขึ้นใจนะลูกนะ 1. คือน้ำหนักทองแท้จะมีน้ำหนักที่นิ่งและหนักแน่นผิดจากตะกั่วหรือทองแดงที่มักจะเอามาทำยัดไส้เจ้าลองถือทองในมือแล้วหลับตาใช้ใจสัมผัสดูทองแท้จะมีแรงดึงดูดของธาตุดินที่เข้มข้น 2. คือความนิ่มทองคำบริสุทธิ์นะมันมีคุณสมบัติที่อ่อนน้อมนะลูกนะโบราณท่านให้ลองใช้ฟันกัดเบาๆถ้าจำเป็นหากมีรอยบุ๋มตามแรงกดและไม่มีสีอื่นเล็ดลอดออกมานั่นคือสัญญาณที่ดีแต่ในปี 2026 ที่เชื้อโรคอาจจะมากับอากาศยายแนะนำให้ใช้เสียงแทนลูกเอ๋ยทองแท้เวลาตกกระทบพื้นไม้หรือพื้นดินจะให้เสียงที่ทึบและนิ่งไม่แหลมกังวานเหมือนเหล็กหรือนิกเกิลคำทำนายปี 2026 บอกว่าคนจะหลอกคนเพราะก้อนดินสีเหลืองเจ้าต้องระวังพวกที่ทำตัวเป็นผู้มีบุญเดินเข้ามาหาเจ้าในยามที่เจ้ากำลังลำบากจากน้ำท่วมแล้วบอกว่าจะขอแลกทองกับอาหารในราคาย่อมเยาหรือเอาทองมาเสนอขายในราคาที่ถูกจนผิดปกติในปีที่โลกสั่นสะเทือนเช่นนี้ของถูกและดีไม่มีอยู่จริงหรอกลูกทุกอย่างต้องแลกมาด้วยความระมัดระวังสูงสุดยายอยากให้เจ้าฝึกจิตใจให้เป็นกระจกที่ใสสะอาดเพื่อมองให้ทะลุปรุโปร่งว่าใครมาดีใครมาร้ายกุลโยบายที่สำคัญในการรักษาขุมทรัพย์ในยามนี้คือความเงียบลูกเอ๋ยต่อให้เจ้ามีทองเต็มหีบเจ้าก็ต้องทำตัวเหมือนคนไม่มีแม้แต่สลึงเดียวการโอ้อวดความมั่งคั่งท่ามกลางภัยพิบัติธรรมชาติคือการเรียกพญามัจจุราชเข้าบ้านยายอยากให้เจ้าเก็บทองไว้ในที่ที่ดูธรรมดาที่สุดเช่นซ่อนไว้ในกระป๋องยาหรือในถุงข้าวสารที่เจ้าต้องพกพาตลอดเวลาและที่สำคัญที่สุดห้ามบอกความลับเรื่องที่ซ่อนทองกับใครแม้แต่คนใกล้ชิดที่เจ้ายังไม่แน่ใจในสันดานเพราะความหิวโหยในปี 2026 นี้อาจเปลี่ยนมิตรให้กลายเป็นศัตรูได้ในชั่วข้ามคืนลูกหลานเอ๋ยทองคำน่ะมันเป็นเพียงธาตุชนิดหนึ่งแต่มูลค่าของมันอยู่ที่ความเชื่อมั่นเมื่อความเชื่อมั่นในเงินกระดาษพังทลายลงทองคำจะกลายเป็นพระเจ้าองค์ใหม่ของคนหลายคนเจ้าอย่าได้หลงไปในกระแสนั้นจนลืมความเมตตานะลูกหากเจ้ามีทองพอสมควรแล้วเห็นเพื่อนบ้านกำลังจะอดตายจากการที่พายุพัดพาไร่นาหายไปจงใช้ทองคำนั้นแบ่งปันเพื่อซื้อชีวิตคนการช่วยคนหนึ่งคนในยามที่โลกวิปริตเช่นนี้มีอานิสงส์มากกว่าการสร้างโบสถ์สร้างวิหาร10 หลังเสียอีก
แต่เจ้าต้องรู้จังหวะในการให้นะลูกอย่าให้จนตัวเองเดือดร้อนและอย่าให้จนคนอื่นรู้ว่าเจ้ามีขุมทรัพย์ใหญ่ยายจะสอนวิธีเจรจาขุมทรัพย์ในยามข้าวยากหมากแพงให้ฟังการใช้ทองคำแลกอาหารในยามวิกฤตปี 2026 นี้เจ้าต้องแบ่งทองเป็นชิ้นเล็กๆเหมือนเม็ดข้าวโพดเพื่อให้ง่ายต่อการแลกเปลี่ยนและไม่สะดุดตาใครการมีทองชิ้นใหญ่ชิ้นเดียวอาจทำให้เจ้าถูกฆ่าชิงทรัพย์ได้ง่ายกว่าการมีทองชิ้นเล็กๆหลายชิ้นนอกจากเล่ห์ลิบัมของคนแล้วปี 2026 นี้ยังมีเรื่องของจิตสภาวะใจที่จะส่งผลกระทบต่อราคาทองคำเมื่อภัยธรรมชาติซ้ำเติมต่อเนื่องคนจะเริ่มทิ้งทรัพย์เพื่อรักษาชีวิตในจุดหนึ่งราคาทองคำอาจจะแกว่งตัวรุนแรงอย่างที่เจ้าไม่เคยเห็นเจ้าจะรับมือกับความตื่นตระหนกของตัวเองได้อย่างไรและทำอย่างไรไม่ให้ทองคำที่มีอยู่กลายเป็นภาระทางวิญญาณที่ถ่วงเจ้าให้จมกองทุกข์ยายจะพาเจ้าไปสำรวจเรื่องจิตวิทยาขุมทรัพย์ในยามโลกาวินาศในตอนต่อไปนะลูกนะเตรียมใจให้ดีล่ะเพราะพายุที่แรงที่สุดมักจะพัดอยู่ในใจเรานี่เองจิตวิทยาขุมทรัพย์ท่ามกลางโลกกาวินาศและการรักษาใจให้สงบดังสายน้ำยามพายุคลั่งทีนี้เรามาคุยเรื่องที่สำคัญยิ่งกว่าทรัพย์ภายนอกนั่นคือขุมทรัพย์ภายในหรือจิตใจของเราในปี 2026 ลูกเอ๋ยเจ้าลองนึกภาพวันที่ท้องฟ้ากลายเป็นสีเลือดเพราะฝุ่นควันจากภูเขาไฟระเบิดหรือวันที่น้ำท่วมสูงจนมองไม่เห็นยอดต้นมะพร้าวในขณะที่ข่าวในวิทยุถ้ายังมีอยู่นะตะโกนบอกว่าราคาทองคำพุ่งขึ้นไปบาทละหลายแสนหลายล้านในวินาทีนั้นใจของเจ้าจะเป็นอย่างไรความตื่นตระหนกคือศัตรูที่ร้ายกาจที่สุดในปี 2026 นะลูกเมื่อคนเรามีความกลัวเราจะสูญเสียความสามารถในการตัดสินใจบางคนอาจจะรีบขายทองคำทั้งหมดที่มีเพียงเพราะอยากได้เงินสดมาอุ่นใจทั้งที่เงินสดนั้นอาจจะไม่มีค่าอะไรเลยในวันรุ่งขึ้นหรือบางคนอาจจะกอดทองคำไว้แน่นจนยอมอดตายไม่ยอมแลกข้าวเพียงเพราะความโลภที่เห็นเลขราคามันพุ่งขึ้นเรื่อยๆนี่แหละลูกที่เขาเรียกว่าบ้าทองซึ่งเป็นอาการทางจิตที่จะระบาดหนักไม่แพ้โรคระบาดทางอากาศเลยทีเดียวยายอยากสอนวิชาใจนิ่งให้พวกเจ้าเมื่อภัยธรรมชาติมาเยือนตามคำทำนายปี 2026 นะลูกเจ้าต้องฝึกมองทองคำให้เป็นเพียงเครื่องมือในการประทังชีวิตไม่ใช่เป้าหมายสูงสุดของชีวิตเจ้าจงดีใจที่มีมันไว้คุ้มครองตัวแต่จงพร้อมที่จะสละมันทิ้งในวินาทีที่มันกลายเป็นภาระที่เสี่ยงต่อชีวิตยายเคยเห็นคนในสมัยสงครามนะลูกหอบทองหนีระเบิดจนวิ่งไม่ทันสุดท้ายก็เสียทั้งทองและชีวิตเจ้าอย่าได้เป็นเช่นนั้นเลยในปี 2026 นี้ราคาทองคำจะขึ้นแรงลงเร็วตามข่าวภัยพิบัติและข่าวสงครามอย่าอยากให้เจ้าเลิกเปิดดูราคาทองคำทุกชั่วโมงลูกเอ๋ยมันจะทำให้จิตเจ้าฟุ้งซ่านและไร้ความสงบสุขจงตั้งเป้าหมายไว้ให้ชัดเจนว่าเจ้าเก็บทองคำไว้เพื่ออะไรถ้าเพื่อเป็นเสบียงในยามวิกฤตเมื่อถึงวิกฤตแล้วเจ้าต้องกล้าที่จะควักมันออกมาใช้อย่าไปเสียดายส่วนต่างของราคาที่มันอาจจะเพิ่มขึ้นในวันหน้าเพราะชีวิตของเจ้าและคนที่เจ้ารักนั้นมีค่ามากกว่าราคาทองคำทุกกะรัตในโลกกุศโลบายที่ยายใช้รักษาใจเสมอมาคือการมองเห็นความว่างเปล่าของทรัพย์สินลูกเอ๋ยตอนเราเกิดมาเราก็มาแต่ตัวเปล่าตอนเราตายเราก็เอาทองไปไม่ได้สักสลึงเดียวการมีทองคำในปี 2026 คือการมียันป้องกันความอดอยากเท่านั้นเมื่อเจ้าวางใจได้เช่นนี้เจ้าจะสามารถบริหารทองคำได้อย่างมีสติเจ้าจะรู้จังหวะว่าเมื่อไหร่ควรเก็บเมื่อไหร่ควรใช้และเมื่อไหร่ควรแบ่งปันความเมตตาจะเป็นเครื่องนำทางให้เจ้าผ่านพ้นภัยพิบัติทางธรรมชาติไปได้อย่างปาฏิหาริย์คำทำนายปี 2026 บอกว่าโลกจะคัดคนที่มีศีลไว้และจะกวาดคนที่มีกิเลสหนาไป
ความโลภในทองคำนี่แหละลูกที่จะเป็นตัวชี้วัดดวงชะตาของแต่ละคนใครที่เห็นแก่ตัวเก็บทองคำไว้ดูเล่นในขณะที่คนรอบข้างกำลังล้มตายทรัพย์นั้นจะกลายเป็นคำสาปที่นำพาภัยพิบัติมาสู่เจ้าเองแต่ใครที่ใช้ทองคำเป็นสะพานเห็นเมตตาช่วยเหลือผู้ตกทุกข์ได้ยากแผ่นดินจะคุ้มครองเจ้าลมจะพัดพาภัยไปจากบ้านเจ้าและน้ำจะลดลงก่อนจะถึงชายคาบ้านเจ้านี่คือสัจธรรมที่อยู่เหนือคำทำนายใดๆนอกจากเรื่องใจแล้วปี 2026 นี้ยังมีเรื่องของการสร้างชุมชนขุมทรัพย์ลูกเอ๋ยเจ้าคนเดียวอาจจะรักษาทองไว้ไม่ได้ท่ามกลางโจรผู้ร้ายแต่ถ้าเจ้ามีเพื่อนบ้านที่พึ่งพากันได้มีกลุ่มคนที่ใช้ทองคำเป็นกองกลางเพื่อความอยู่รอดของส่วนรวมเจ้าจะมีโอกาสรอดชีวิตสูงกว่ามากยายจะพาเจ้าไปเรียนรู้วิธีสร้างเครือข่ายความมั่นคง4 ขาในตอนต่อไปนะลูกนะว่าเราจะใช้ทองคำเชื่อมโยงใจคนท่ามกลางโลกที่พังทลายได้อย่างไรเตรียมใจฟังให้ดีล่ะเพราะความสามัคคีคืออาวุธสุดท้ายที่เรามีการสร้างเครือข่ายความมั่นคงและการใช้ทองคำเพื่อถักทอชุมชนในยามวิกฤตเรื่องที่ยายจะเล่าต่อไปนี้มันคือเรื่องของความอยู่รอดที่แท้จริงเมื่อกี้ยายเล่าถึงการรักษาใจไปแล้วใช่ไหมล่ะลูกแต่ลูกเอ๋ยมนุษย์เราไม่ได้อยู่รอดได้เพียงลำพังหรอกนะโดยเฉพาะในปี 2026 ที่ภัยธรรมชาติจะมาถล่มทลายทุกอย่างที่เจ้าเคยรู้จักในยามที่น้ำท่วมมิดหลังคาหรือพายุพัดพาถนนขาดสะบั้นการมีทองคำเต็มหีบแต่ไม่มีเพื่อนบ้านที่รักกันเลยมันก็เหมือนเจ้ามีเพชรพลอยกลางทะเลทรายนั่นแหละลูกเจ้ากินทองไม่ได้และเจ้าก็ป้องกันตัวเองจากโจรผู้ร้ายคนเดียวไม่ได้หรอกในปี 2026 นี้คำทำนายโบราณท่านย้ำหนักย้ำหนาว่าความสามัคคีคือทางรอดเดียวของมนุษยชาติราคาทองคำที่พุ่งสูงขึ้นจะกลายเป็นบททดสอบความสัมพันธ์ของคนในหมู่บ้านเจ้าจงใช้ทองคำที่เจ้าเก็บออมไว้เป็นกาวใจหรือสายใยในการสร้างชุมชนเข้มแข็งนะลูกนะยายไม่ได้บอกให้เจ้าแจกทองทุกคนนะจ๊ะแต่ให้เจ้าใช้ทองคำที่มีอยู่เพื่อสนับสนุนกองทุนส่วนรวมในยามที่รัฐบาลหรือหน่วยงานภายนอกเข้าไม่ถึงพื้นที่กุศโลบายที่ยายอยากสอนคือการทำทองให้เป็นข้าวลูกเอ๋ยในหมู่บ้านหรือชุมชนของเจ้าจงหาคนที่ไว้ใจได้มาตั้งเป็นกลุ่มคุ้มครองภัยและใช้ทองคำที่ทุกคนพอจะมีมาแบ่งปันกันเป็นทุนสำรองในการซื้อเมล็ดพันธุ์พืชที่ทนต่อภูมิอากาศหรือซื้อระบบกรองน้ำที่ใช้พลังงานแสงอาทิตย์ทองคำในรูปของสมบัติส่วนรวมจะมีอานุภาพคุ้มครองทุกคนได้ดีกว่าทองคำที่ซ่อนอยู่ในหมอนของใครคนใดคนหนึ่งเพราะเมื่อทุกคนอิ่มท้องและปลอดภัยความคิดที่จะปล้นชิงกันเองก็จะหายไปความเมตตาและความร่วมมือจะกลายเป็นเกราะกำบังภัยพิบัติธรรมชาติที่แข็งแกร่งที่สุดคำทำนายปี 2026 ยังบอกอีกว่าเมืองใหญ่จะล่มสลายแต่ป่าจะเลี้ยงคนเจ้าที่อยู่ในเมืองจงระวังให้ดีนะลูกเมื่อน้ำท่วมใหญ่หรือไฟไหม้ลามไปถึงตึกสูงทองคำอาจจะไม่มีค่าเท่ากับที่ดินผืนเล็กๆในชนบทที่มีน้ำจืดพอกินพอใช้ยายอยากแนะนำให้เจ้าใช้ทองคำส่วนหนึ่งในปีนี้จับจองที่ดินปลอดภัยตามคำทำนายไม่ว่าจะเป็นพื้นที่สูงในภาคเหนือหรือพื้นที่ที่มีแหล่งน้ำธรรมชาติในภาคอีสานการใช้ทองเพื่อสร้างฐานที่มั่นสำรองไว้ตั้งแต่วันนี้คือความฉลาดในการรับมือกับปี 2026 ที่ใกล้จะถึงนอกจากเรื่องที่ดินแล้วทองคำยังเป็นยาสามัญประจำบ้านที่วิเศษที่สุดลูกเอ๋ยในปีที่โลกวิปริตโรคภัยใหม่ๆจะมากับพายุลมแรงยาแผนปัจจุบันอาจจะขาดแคลนและแพงหูฉี่เจ้าจงใช้ทองคำเป็นสื่อกลางในการเข้าถึงแหล่งสมุนไพรหรือหมอยาพื้นบ้านที่มีความรู้ในการรักษาแบบดั้งเดิมทองคำสามารถแลกเปลี่ยนความรู้และทรัพยากร
ที่ช่วยให้เจ้าและครอบครัวรอดตายได้จริงในยามที่โรงพยาบาลเต็มไปด้วยผู้ป่วยจนรับไม่ไหวยายอยากให้เจ้าฝึกจิตใจให้เป็นผู้ให้ที่ชาญฉลาดนะลูกนะท่ามกลางทองคำที่ราคาขึ้นระยับเจ้าอย่าได้ตระหนี่ทีเหนียวจนเกินไปนักลูกการแบ่งปันทองคำชิ้นเล็กๆเพื่อช่วยงานส่วนรวมในหมู่บ้านเช่นการซ่อมแซมทนบกั้นน้ำหรือการสร้างหอแจ้งเตือนพายุสิ่งเหล่านี้จะกลับมาเป็นความปลอดภัยของเจ้าเองเมื่อคนในหมู่บ้านรู้ว่าเจ้าเป็นคนมีน้ำใจและมีประโยชน์ต่อส่วนรวมพวกเขาจะช่วยกันปกป้องเจ้าจากคนนอกที่เข้ามาหวังผลร้ายนี่แหละลูกที่เขาเรียกว่าบารมีคุ้มครองทรัพย์ลูกเอ๋ยปี 2026 จะเป็นปีที่สอนให้เรารู้ว่าความรวยที่แท้จริงคือความรอดพ้นจากทุกภัยร่วมกันทองคำที่อยู่ในมือเจ้าคือพลังงานที่ธรรมชาติฝากมาให้เจ้าใช้ดูแลโลกและเพื่อนมนุษย์เมื่อเจ้าทำหน้าที่นี้ได้สมบูรณ์ราคาทองคำจะขึ้นหรือลงก็ไม่สำคัญอีกต่อไปเพราะเจ้าได้เปลี่ยนทองคำที่เป็นวัตถุให้กลายเป็นบุญญานุภาพที่ไม่มีวันพังทลายไปตามกาลเวลาแต่ลูกรู้ไหมนอกจากการเตรียมตัวเรื่องคนและทรัพย์แล้วสิ่งหนึ่งที่คำทำนายปี 2026 เตือนไว้แรงมากคือเรื่องความล้มเหลวของเทคโนโลยีทองคำของเจ้าจะกลายเป็นสิ่งเดียวที่เหลืออยู่ในมือยามที่เครื่องจักรทุกอย่างหยุดทำงานเจ้าจะเก็บทองคำอย่างไรให้พ้นจากสายตาบอดทิพย์ของเหล่ามิจฉาชีพที่ใช้เครื่องตรวจจับโลหะล้ำสมัยและเจ้าจะเตรียมทองคำในใจให้มั่นคงที่สุดอย่างไรยายจะพาเจ้าไปขยี้เรื่องความลับแห่งอาคารนิรภัยธรรมชาติและคาถาป้องกันทรัพย์ในตอนต่อไปนะลูกนะเตรียมหูไว้ฟังให้ดีล่ะวิชาบังตาดรณีนี้ยายหวงนักหนาลูกอาคารนิรภัยธรรมชาติและความลับแห่งการซ่อนทรัพย์บังตาธรณีมันคือวิชาป้องกันตัวที่คนโบราณเขาใช้กันมาตั้งแต่สมัยกรุงแตกเสียอีกเมื่อกี้ยายเล่าถึงเรื่องชุมชนไปแล้วใช่ไหมล่ะลูกแต่ลูกเอ๋ยในยามที่ภัยพิบัติธรรมชาติมาถึงขั้นรุนแรงที่สุดในปี 2026 เช่นแผ่นดินแยกหรือลมพายุหอบเอาบ้านทั้งหลังหายไปเจ้าต้องมีวิธีรักษาทองคำของเจ้าให้นิ่งและล่องหนจากสายตาคนพาลและธรรมชาติที่เกรี้ยวกราดในปี 2026 นี้มิจฉาชีพจะไม่ได้มีเพียงแค่โจรธรรมดานะลูกนะแต่จะมีพวกที่มีเครื่องมือทันสมัยคอยตรวจหาโลหะมีค่าท่ามกลางกองซากปรักหักพังราคาทองคำที่พุ่งสูงลิบจะทำให้คนเหล่านี้ขยันเป็นพิเศษยายจึงอยากสอนวิชาอาคารนิรภัยธรรมชาติให้พวกเจ้าคือการใช้พลังของธาตุดินน้ำลมและไฟมาเป็นเกราะกำบังทรัพย์สินของเจ้าเองกุศโลบายแรกคือการฝังกลบสยบแรงสั่นลูกเอ๋ยหากเจ้าจะซ่อนทองไว้ใต้ดินอย่าแค่ขุดรูแล้วฝังลงไปตรงๆนะลูกนะเพราะแรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวในปี 2026 อาจจะทำให้ทองของเจ้าเคลื่อนที่ไปตามชั้นดินจนหาไม่เจอหรือเครื่องตรวจจับโลหะจะหาได้ง่ายๆท่านสอนให้ซ่อนทองไว้ใต้กองเหล็กเก่าหรือของใช้ในครัวเรือนที่เป็นเหล็กเก่าๆพลังงานของเหล็กจะบดบังกระแสของทองทำให้เครื่องตรวจจับโลหะทำงานผิดพลาดและในยามที่ภัยพิบัติมาคนจะมัวแต่สนใจช่วยชีวิตคนไม่มาขุดคุ้ยกองเหล็กเก่าๆหรอกลูกกุศโลบายที่2คือการฝากไว้กับน้ำในปี 2026 ที่น้ำจะท่วมใหญ่หากเจ้าอาศัยอยู่ริมน้ำหรือที่ลุ่มให้เจ้าซ่อนทองไว้ในที่ที่น้ำไหลผ่านเช่นใต้โขดหินใหญ่ในลำธารหรือใต้เสาบ้านที่ฝังลึกลงไปในโคลนทองคำไม่ทำปฏิกิริยากับน้ำมันจะอยู่ตรงนั้นอย่างซื่อสัตย์น้ำจะช่วยกำบังร่องรอยและกลิ่นอายของทองคำได้ดีกว่าสิ่งใดแต่เจ้าต้องทำสัญลักษณ์ที่มีเพียงเจ้าและเทวดาเท่านั้นที่รู้เช่นระยะห่างจากต้นไม้ใหญ่กี่ก้าวหรือทิศทางที่แสงอาทิตย์ตกกระทบในยามเย็นกุศโลบายที่3คือการอาศัยไฟกำบังลูกเอ๋ย
ทองคำทนไฟได้ถึงระดับหนึ่งยายเคยเห็นคนโบราณซ่อนทองไว้ในเตาไฟหรือใต้กองฟืนที่ใช้หุงต้มทุกวันความร้อนและเขม่าวควันจะช่วยพรางสีสันและร่องรอยของทองคำได้ดีที่สุดใครจะไปคิดล่ะลูกว่าขุมทรัพย์มหาศาลจะซ่อนอยู่ในกองเท่าฐานที่ดูสกปรกและร้อนรุ่มในปี 2026 ที่ไฟป่าอาจจะเกิดขึ้นได้ทุกเมื่อทองคำในเตาไฟจะยังคงอยู่ปลอดภัยแม้บ้านจะมอดไหม้ไปแล้วคำทำนายปี 2026 บอกว่าคนมีสติจะรักษาทรัพย์ได้คนมีโลภจะเสียทรัพย์ไปยายอยากให้เจ้าใช้คาถาบังตาที่แท้จริงนั่นคือความสมถะลูกเอ๋ยจงทำบ้านของเจ้าให้ดูเหมือนคนไม่มีอะไรจะเสียอย่าทาสีบ้านสวยหรูอย่าติดรั้วไฟฟ้าที่สื่อถึงความมั่งคั่งบ้านที่ดูยากจนที่สุดท่ามกลางภัยพิบัติคือบ้านที่ปลอดภัยที่สุดราคาทองคำที่แพงขึ้นจะทำให้คนรวยกลายเป็นเป้านิ่งแต่คนที่มีทองคำและทำตัวเหมือนคนยากจนจะเดินผ่านดงโจรไปได้อย่างสง่างามลูกเอ๋ยปี 2026 จะเป็นปีที่สอนให้เรารู้ว่าความลับคือเกราะป้องกันที่แข็งแกร่งที่สุดเจ้าจงเก็บทองไว้เป็นส่วนเล็กๆพกติดตัวและส่วนใหญ่ซ่อนไว้ในอาคารนิรภัยธรรมชาติที่ยายบอกเมื่อภัยมาจริงๆเจ้าจะได้ไม่มีห่วงกังวลหน้าพะวงหลังเจ้าสามารถวิ่งหนีน้ำหรือหนีไฟได้ตัวเปล่าโดยที่รู้ดีว่าคุ้มทรัพย์ของเจ้ายังถูกธรรมชาติโอบอุ้มไว้รอการกลับมาของเจ้าแต่ลูกรู้ไหมภัยที่ใหญ่ที่สุดในปี 2026 ไม่ใช่แผ่นดินไหวหรือโจรผู้ร้ายหรอกนะลูกแต่มันคือภัยจากความหิวโหยและการแลกเปลี่ยนที่เสียประโยชน์เมื่อทองคำแพงระยิบแต่อาหารไม่มีเลยเจ้าจะทำยังไงให้ทอง1 สลึงแลกอาหารได้มากกว่า1 มื้อและเจ้าจะเตรียมทองกินได้ไว้อย่างไรเพื่อไม่ต้องควักทองคำแท้ออกมาใช้เร็วเกินไปยายจะพาเจ้าไปขยี้เรื่องการเกษตรทองคำและเสบียงพิทักษ์ทรัพย์ในตอนต่อไปนะลูกนะเตรียมหูไว้ฟังให้ดีล่ะนี่คือวิชาปากท้องที่สำคัญที่สุดเกษตรทองคำและเสบียงพิทักษ์ทรัพย์ในวันที่ทองกินไม่ได้แต่อาหารมีค่าดั่งทองเรื่องที่ยายจะเล่าต่อไปนี้มันคือความจริงที่เจ็บปวดแต่เจ้าต้องรู้ไว้เมื่อกี้ยายค้างไว้เรื่องทองกินไม่ได้ใช่ไหมล่ะในปี 2026 นี้ตามคำทำนายที่ว่าดินจะแห้งแล้งและน้ำจะวิปริตสิ่งที่แพงกว่าทองคำไม่ใช่เพชรนิลจินดาแต่มันคือข้าวสารและน้ำดื่มยายอยากให้เจ้าลองนึกภาพวันที่เจ้ามีทองคำแท่งหนักเป็นกิโลอยู่ในมือแต่ท้องเจ้ากิ่วเพราะไม่ได้กินข้าวมา3 วันแล้วคนที่มีข้าวสาร10 กระสอบสุดท้ายในหมู่บ้านเขาบอกเจ้าว่าทอง1 บาทแลกข้าวได้1 ถังเจ้าจะยอมแลกไหมแน่นอนว่าเจ้าต้องแลกเพราะทองคำช่วยให้เจ้าไม่ตายเพราะความอดอยากไม่ได้ในปี 2026 นี้ราคาทองคำที่พุ่งสูงขึ้นจะมาพร้อมกับสภาวะข้าวยากหมากแพงอย่างรุนแรงพลังงานของโลกที่ปั่นป่วนจะทำให้พืชผลล้องตายการเกษตรแบบเดิมที่พึ่งพาปุ๋ยเคมีหรือเครื่องจักรน้ำมันจะพังทลายลงเพราะราคาสิ่งเหล่านั้นจะพุ่งขึ้นตามราคาทองคำยายจึงอยากสอนวิชาเกษตรทองคำคือการใช้ทองส่วนหนึ่งที่เจ้ามีเปลี่ยนมันให้กลายเป็นเสบียงที่มีชีวิตเสียตั้งแต่วันนี้อย่ารอกลางปี 2026 แล้วค่อยไปหาซื้อเมล็ดพันธุ์พืชเพราะวันนั้นเงินอาจจะซื้ออะไรไม่ได้และทอง1 สลึงอาจแลกเมล็ดผักได้เพียงหยิบมือเดียวกลยุทธ์ที่ยายอยากให้เจ้าทำคือการสร้างธนาคารเมล็ดพันธุ์ลูกเอ๋ยจงใช้ทองคำที่ราคาพุ่งสูงตอนนี้ขายออกไปเพียงเล็กน้อยเพื่อซื้อเมล็ดพันธุ์พืชพื้นเมืองที่ทนแดดทนฝนซื้อเครื่องมือเกษตรแบบดั้งเดิมที่ไม่ต้องใช้ไฟฟ้าและที่สำคัญคือการเตรียมดินให้สมบูรณ์เมล็ดพันธุ์เหล่านี้แหละลูกเอ๋ยคือทองคำที่งอกได้
ในยามที่ภัยพิบัติธรรมชาติถล่มระบบขนส่งจนอาหารเข้าไม่ถึงพื้นที่ใครมีผักกินในรั้วบ้านมีไข่ไก่ให้เก็บทุกเช้าคนนั้นคือเศรษฐีที่แท้จริงท่ามกลางปี 2026 คำทำนายปี 2026 เตือนว่าความหิวจะทำให้คนกลายเป็นสัตว์ป่าเมื่อทองคำมีค่ามากคนจะจ้องปล้นทองแต่ถ้าเจ้ามีเสบียงพิทักษ์ทรัพย์คือมีอาหารเพียงพอเลี้ยงตัวเองและแบ่งปันเพื่อนบ้านได้บ้างเจ้าจะได้รับการคุ้มครองจากคนในชุมชนยายอยากให้เจ้าเตรียมเสบียงแห้งที่เก็บได้นานเช่นข้าวสารเกลือน้ำตาลและกะปิเก็บไว้ในที่มิดชิดและแห้งสนิทเกลือนี่แหละลูกเอ๋ยในยามวิกฤตมันจะมีค่าพอๆกับทองคำเพราะมันช่วยถนอมอาหารและรักษาชีวิตคนได้ลูกหลานเอ๋ยในปี 2026 นี้จงจำไว้ว่าทองคำคือเสบียงสำรองแต่อาหารคือลมหายใจการบริหารทองคำที่ชาญฉลาดที่สุดคือการใช้มันเพื่อสร้างฐานที่มั่นแห่งอาหารอย่าเก็บทองคำไว้เพื่อดูตัวเลขกำไรแต่จงใช้ทองคำเพื่อทำให้เจ้าไม่ต้องกังวลเรื่องปากท้องในวันที่มหาพายุพัดพาเอาทุกอย่างหายไปเจ้าต้องมีทั้งทองคำในไหและมีข้าวสารในยุ้งถึงจะเรียกได้ว่ารับมือปี 2026 ได้อย่างผู้รู้เท่าทันแต่อย่าเพิ่งชะล่าใจไปนะลูกเพราะเมื่อร่างกายมีอาหารอิ่มท้องแล้วสิ่งต่อไปที่ภัยพิบัติธรรมชาติจะส่งมาทดสอบเจ้าคือโรคระบาดและความเจ็บป่วยที่มากับอากาศและน้ำที่ปนเปื้อนในวันที่โรงพยาบาลล่มสลายและยาสามัญขาดแคลนเจ้าจะใช้ทองคำที่มีอยู่รักษาชีวิตได้อย่างไรและมีโอสถทิพย์อะไรที่ทองคำราคาแพงก็ซื้อไม่ได้หากเจ้าไม่เตรียมไว้ก่อนยายจะพาเจ้าไปขยี้เรื่องโอสถทองคำและการเยียวยาในยามสิ้นไร้ในตอนต่อไปนะลูกนะเตรียมหูไว้ฟังให้ดีละเรื่องนี้เกี่ยวพันกับความเป็นความตายเชียวแหละลูกโอสถทองคำและการเยียวยาในยามสิ้นไร้หัดหมอนั่นคือความเจ็บไข้ได้ป่วยในปี 2026 นี้คำทำนายบอกไว้ว่าพายุที่พัดมาจะหอบเอาเชื้อโรคแปลกๆที่ซ่อนอยู่ในน้ำแข็งขั้วโลกที่ละลายหรือในป่าลึกที่ถูกทำลายออกมาสู่เมืองใหญ่เมื่อเกิดภัยพิบัติธรรมชาติขนาดใหญ่ระบบสาธารณสุขจะล่มสลายลงในพริบตายาแก้ปวดเพียง1 เม็ดอาจจะมีค่ามากกว่าทอง1 สลึงในนาทีที่ลูกของเจ้าไข้ขึ้นสูงกลางดึกในปี 2026 นี้ราคาทองคำที่พุ่งสูงจะทำให้ยาและเวชภัณฑ์กลายเป็นสินค้าควบคุมหรือของที่หาได้เฉพาะในตลาดมืดเท่านั้นยายอยากสอนวิชาโอสถทองคำคือการใช้ทองคำในมือเจ้าเตรียมความพร้อมเรื่องสุขภาพเสียตั้งแต่ตอนนี้อย่ารอให้เจ็บป่วยแล้วค่อยควักทองไปแลกยาเพราะวันนั้นคนอาจจะไม่ขายยาให้เจ้าต่อให้เจ้าให้ทองทั้งแท่งแต่เขาอาจจะเก็บยาไว้ใช้เองในครอบครัวกุศโลบายของยายคือการใช้ทองคำส่วนหนึ่งเปลี่ยนเป็นคลังยาสามัญและยาสมุนไพรลูกเอ๋ยจงศึกษาเรื่องการรักษาแบบพื้นบ้านควบคู่ไปกับการตุนยาแผนปัจจุบันทองคำในรูปของความรู้ในการรักษาคือทรัพย์สินที่ไม่มีใครขโมยไปได้ในปี 2026 นี้เจ้าควรใช้ทองที่ราคาดีตอนนี้ซื้อหาตำรายาสมุนไพรหรือจ้างหมอพื้นบ้านมาสอนวิชาดูตัวยาในป่ารอบบ้านทองคำ1 บาทอาจจะซื้อยาปฏิชีวนะได้ไม่กี่กล่องในยามวิกฤตแต่ทองคำ1 บาทอาจจะซื้อความรู้ที่ช่วยชีวิตคนทั้งหมู่บ้านได้ตลอดไปคำทำนายปี 2026 บอกว่ากายที่แข็งแรงคือโล่ป้องกันภัยที่ดียิ่งกว่ากำแพงทองเจ้าต้องใช้ทองคำเพื่อสร้างเสริมสุขภาพของคนในครอบครัวตั้งแต่วันนี้กินอาหารที่เป็นยา
ออกกำลังกายให้ธาตุในตัวสมดุล เพราะเมื่อภัยพิบัติธรรมชาติมาถึง ความเหนื่อยล้าและความเครียดจะทำให้คนล้มป่วยได้ง่าย หากเจ้ามีทองแต่กายอ่อนแอ ทองเหล่านั้นจะกลายเป็นเพียงมรดกให้คนอื่นมาแย่งชิงไปในวันที่เจ้าไร้สิ้นเรี่ยวแรงอยากเตือนเรื่องการใช้ทองคำในโรงพยาบาลหรือสถานพยาบาลยามโกลาหลนะลูกในปี 2026 เจ้าอาจจะต้องใช้ทองคำเพื่อเปิดทางให้ได้รับการรักษาที่รวดเร็วขึ้นหรือแลกกับออกซิเจนในยามที่เครื่องจักรมีจำกัดจงแบ่งทองคำเป็นชิ้นเล็กๆที่เรียกว่าทองก้นถุงเย็บซ่อนไว้ในชุดชั้นในหรือผ้าพันแผลเพราะในนาทีที่ความเป็นความตายมาถึงทองคำคือภาษาที่ดังที่สุดที่หมอหรือเจ้าหน้าที่ที่กำลังเหนื่อยล้าจะยอมฟังลูกหลานเอ๋ยจงจำไว้ว่าสุขภาพคือความรวยที่แท้จริงทองคำมีไว้เพื่อซื้อเวลาและซื้อโอกาสในการรักษาแต่ใจที่เข้มแข็งและร่างกายที่เตรียมพร้อมมาดีคือผู้ที่จะผ่านพ้นปี 2026 ไปได้อย่างสง่างามเจ้าจงใช้ทองคำเป็นสะพานเชื่อมไปสู่การเยียวยาแต่อย่าพากชีวิตไว้กับทองคำเพียงอย่างเดียวอย่างไรก็ตามเมื่อท้องอิ่มและกายพ้นรูกแล้วภัยพิบัติธรรมชาติในปี 2026 อาจจะบีบบังคับให้เจ้าต้องละทิ้งถิ่นฐานการอพยพครั้งใหญ่จะเกิดขึ้นตามคำทำนายน้ำท่วมโลกหรือดินถล่มเจ้าจะขนทองคำมหาศาลหนีไปได้อย่างไรท่ามกลางการเดินทางที่เต็มไปด้วยอันตรายแล้วจะทำอย่างไรไม่ให้ทองคำในย่ามกลายเป็นเป้ากระสุนของโจรผู้ร้ายยายจะพาเจ้าไปขยี้เรื่องการเดินทางของขุมทรัพย์และศิลปะการลี้ภัยในตอนต่อไปนะลูกนะเตรียมย่ามเตรียมตัวให้ดีล่ะการเดินทางครั้งนี้ไม่มีวันกลับมาที่เดิมอีกต่อไปการอพยพครั้งใหญ่และศิลปะการขนย้ายขุมทรัพย์ในยามแผ่นดินพลิกฟื้นในปี 2026 นี้ตามคำทำนายโบราณท่านว่าที่ราบจะกลายเป็นทานน้ำที่สูงจะกลายเป็นจุดนัดหมายเมื่อมหาพายุหรือน้ำท่วมใหญ่บีบให้เจ้าต้องทิ้งบ้านเรือนที่เคยอยู่อาศัยเพื่อรักษาชีวิตสิ่งที่ยากที่สุดไม่ใช่การตัดสินใจไปแต่คือการตัดสินใจว่าจะเอาอะไรติดตัวไปบ้างลูกเอ๋ยในวันที่น้ำไหลเชี่ยวหรือแผ่นดินไหวจนถนนขาดเจ้าจะแบกหีบสมบัติหนักๆหนีไปไม่ได้หรอกนะทองคำที่เจ้าสะสมไว้หากมันมีน้ำหนักมากเกินไปมันจะกลายเป็นโซ่ตรวนมรณะที่ถ่วงให้เจ้าก้าวขาไม่ออกหรือกลายเป็นเป้าสายตาของโจรพาลท่ามกลางความโกลาหลยายถึงอยากสอนวิชาการพรางทรัพย์และขนย้ายในยามลี้ภัยเป็นภูมิปัญญาที่คนรุ่นทวดใช้กันมาตั้งแต่สมัยหนีภัยสงครามกุศโลบายแรกคืออย่ารวมทองไว้ที่จุดเดียวจงแบ่งทองคำของเจ้าเป็น3ระดับระดับแรกคือทองติดกายเป็นทองคำชิ้นเล็กๆหรือทองแผ่นบางๆที่เย็บติดกับตะเข็บกางเกงหรือซ่อนไว้ในเข็มขัดที่คาดติดตัวตลอดเวลาทองส่วนนี้มีไว้เพื่อแลกชีวิตในนาทีเร่งด่วนเช่นแลกที่นั่งบนเรือกู้ภัยหรือซื้อน้ำดื่มในจุดอพยพระดับที่2คือทองสำรองในย่ามซ่อนไว้ในของใช้ที่ดูไร้ค่าที่สุดเช่นในขวดพลาสติกเก่าๆที่ทาสีทับไว้หรือในกล่องยาสามัญประจำบ้านแล้วระดับสุดท้ายคือทองฝากแผ่นดินหากเจ้ามีทองมากจนพกไม่ไหวจงเลือกฝังไว้ในจุดที่เป็นชัยภูมิถาวรที่น้ำท่วมไม่ถึงและไม่มีวันเคลื่อนย้ายไปตามแรงดินถล่มแล้วทำตำหนิที่รู้เฉพาะคนในครอบครัวไว้คำทำนายปี 2026 บอกว่าคนจะแย่งชิงหนทางรอดมากกว่าแย่งชิงชื่อเสียงเมื่อทองคำราคาพุ่งสูงสุดเป็นประวัติการณ์ท่ามกลางภัยพิบัติธรรมชาติที่ทำให้คนสิ้นเนื้อสิ้นประดาความเป็นมนุษย์จะถูกทดสอบอย่างหนัก
อยากให้เจ้าเตรียมทองพรางตาไว้ด้วยลูกเอ๋ยคือการหาของที่ดูเหมือนทองแต่ไม่ใช่ทองหรือเครื่องประดับราคาถูกไว้ในที่หาง่ายเพื่อให้โจรพาลเอาไปในยามที่เจ้าถูกจู่โจมยอมเสียของปลอมเพื่อรักษาของจริงและรักษาชีวิตไว้นี่คือเล่ห์เหลี่ยมในการรักษาตระกูลที่สำคัญนักในปี 2026 นี้เส้นทางการอพยพจะเต็มไปด้วยอุปสรรคเจ้าต้องศึกษาเส้นทางลัดและทางหนีทีไล่ที่ไม่ใช่ถนนเส้นหลักเพราะถนนสายใหญ่จะเป็นจุดที่ติดขัดและเสี่ยงต่อการจราจรทองคำในมือเจ้าคือเข็มทิศและใบเบิกทางเจ้าสามารถใช้มันแลกข้อมูลเส้นทางหรือแลกการนำทางจากคนในท้องถิ่นที่เชี่ยวชาญป่าเขาการเดินเท้าอาจจะเป็นทางเลือกเดียวในวันที่น้ำมันขาดแคลนและเครื่องยนต์ทุกอย่างดับสนิททองคำจึงต้องอยู่ในรูปที่เบาและมีค่าสูงที่สุดทองคำ1 บาทในยามสงบอาจซื้อทองได้1 บาทแต่ทองคำ1 บาทในยามลี้ภัยอาจซื้อลมหายใจได้ทั้งครอบครัวยายอยากให้เจ้าฝึกจิตใจให้เข้มแข็งนะลูกนะในวันที่ต้องทิ้งบ้านที่สร้างมาทั้งชีวิตจงบอกตัวเองว่าบ้านคือที่ที่มีคนที่เรารักและมีสติอยู่อย่างครบถ้วนของนอกกายอย่างทองคำเป็นเพียงเครื่องมือที่จะช่วยให้เราไปถึงบ้านหลังใหม่ที่ปลอดภัยกว่าเดิมอย่าได้ยึดติดจนยอมตายเฝ้าบ้านที่น้ำกำลังจะมิดหัวเพราะถ้าเจ้าตายทองคำเหล่านั้นก็หมดความหมายแต่ลูกเอ๋ยเมื่ออพยพไปถึงจุดปลอดภัยแล้วสิ่งที่จะเกิดขึ้นตามมาคือโลกที่ไม่มีระบบธนาคารและกระดาษไม่มีค่าการค้าขายแลกเปลี่ยนจะกลับสู่ยุคโบราณที่ใช้ทองคำแลกของกินของใช้แบบวันต่อวันเจ้าจะบริหารทองคำชิ้นเล็กชิ้นน้อยอย่างไรไม่ให้เสียเปรียบและจะทำอย่างไรให้ทอง1 กรัมมีค่าเท่ากับข้าวสาร1 กระสอบได้ตลอดรอดฝั่งยายจะพาเจ้าไปขยี้เรื่องตลาดแลกเปลี่ยนในยุคขัดสนและพลังของทองชิ้นเล็กในตอนต่อไปนะลูกนะเตรียมหูไว้ฟังให้ดีล่ะวิชาต่อรองชีวิตนี้ล้ำลึกนักตลาดแลกเปลี่ยนในยุคขัดสนและพลังของทองชิ้นเล็กในการต่อลมหายใจตามคำทำนายที่ว่าระบบเงินตราในกระดาษจะล่มสลายเพราะภัยพิบัติทำลายโครงสร้างพื้นฐานจนสิ้นสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือการกลับมาของระบบแลกเปลี่ยนสิ่งของและทองคำจะกลายเป็นสื่อกลางมาตรฐานเพียง1 เดียวที่ทุกคนยอมรับลูกหลานเอ๋ยในปี 2026 นี้ราคาทองคำที่พุ่งสูงขึ้นระยับจะทำให้เกิดปัญหาอย่างหนึ่งคือทองคำมันแพงจนแลกของชิ้นเล็กได้ยากเจ้าลองนึกภาพว่าเจ้ามีทองคำแท่งหนัก10 บาทแต่เจ้าต้องการเพียงแค่ยาแก้ปวด1 แผงหรือน้ำดื่ม1 แกลลอนใครจะทอนเงินให้เจ้าได้ในวันที่เงินกระดาษไม่มีค่าการมีทองคำชิ้นใหญ่ชิ้นเดียวจึงกลายเป็นความลำบากอย่างยิ่งยายจึงสอนเสมอว่าให้เปลี่ยนทองเป็นทองเศษหรือทองจิ๋วไว้ตั้งแต่ยามที่โลกยังปกติวิชาที่ยายจะสอนในวันนี้คือการบริหารทองรายวันเพื่อความอยู่รอดลูกเอ๋ยจงแบ่งทองคำออกเป็นขนาดเล็กที่สุดเท่าที่จะทำได้เช่นทองคำน้ำหนัก1 สลึงหรือทองคำแผ่นที่มีน้ำหนักเพียงครึ่งกรัมสิ่งเหล่านี้จะมีค่ามหาศาลในการแลกซื้อปัจจัย4ในตลาดมืดหรือตลาดชุมชนยามวิกฤตในปี 2026 ที่อาหารขาดแคลนเจ้าจะพบว่าคนที่มีข้าวสารจะตั้งราคาตามใจชอบและทองคำคือสิ่งเดียวที่เขาจะยอมเจรจาด้วยกลโยบายในการแลกเปลี่ยนที่เจ้าต้องจำให้มั่นคืออย่าแสดงขุมทรัพย์ทั้งหมดในคราวเดียวเมื่อเจ้าจะไปแลกข้าวหรือแลกยาจงนำทองออกไปเพียงชิ้นเดียวที่พอดีกับของที่จะแลกทำตัวให้ดูยากไร้และน่าสงสารเข้าไว้หากเจ้าควักทองออกมาเป็นกำมือเจ้ากำลังบอกโจรว่ามาปล้นฉันเถอะและที่สำคัญคืออย่าแลกกับคนแปลกหน้าหากไม่มีคนคุ้มกันในปีที่โลกวิพากษ์วิจารณ์ด้วยความหิวโหยเจ้าต้องมีมิตรแท้ที่ไว้ใจได้คอยเป็นหูเป็นตาในขณะที่เจ้าทำการแลกเปลี่ยนคำทำนายปี 2026 บอกว่าความสัตย์ซื่อจะหายากยิ่งกว่าทองคำ เจ้า
จ้าต้องระวังการถูกโกงน้ำหนักทองคำให้ดีในยามที่ไม่มีเครื่องชั่งดิจิทัลเพราะไฟฟ้าดับเจ้าต้องฝึกใช้ตราชั่งแขนขวาคือการกะน้ำหนักด้วยมือหรือใช้ตราชั่งแบบโบราณที่ทำจากไม้และเชือกวิชาเหล่านี้เจ้าควรศึกษาไว้ตั้งแต่ตอนนี้เพราะในวินาทีที่ทองคำมีค่าดั่งชีวิตการถูกโกงเพียงเสี้ยวกรัมอาจหมายถึงอาหารที่หายไป1 มื้อของครอบครัวเจ้าอยากให้เจ้ามองทองคำในมือให้เป็นน้ำใจด้วยนะลูกนะในยามที่โลกสิ้นไร้ไม้ตอกเช่นนี้หากเจ้าเห็นเพื่อนมนุษย์ที่กำลังจะอดตายแต่เขาไม่มีทองเลยสักสลึงเดียวหากเจ้ามีพอเหลือเฟือจงใช้ทองของเจ้าซื้ออาหารแบ่งปันเขาบ้างการสร้างเครือข่ายความกตัญญูในยามวิกฤตคือการซื้อยันคุ้มครองชีวิตที่ดีที่สุดเพราะเมื่อโจรมาปล้นบ้านเจ้าคนที่เจ้าเคยช่วยไว้นั่นแหละจะลุกขึ้นมาเป็นโล่ป้องกันให้เจ้าโดยไม่หวังสิ่งตอบแทนปี 2026 จะเป็นปีที่พิสูจน์ว่าทองคำรักษาทางกายแต่เมตตารักษาทางจิตราคาทองคำที่พุ่งสูงขึ้นจะไม่มีค่าเลยหากเจ้ามีชีวิตอยู่ท่ามกลางศพและคำสาปแช่งของคนรอดข้างจงบริหารทองคำให้เป็นดั่งน้ำทิพย์ที่ฉโลมใจคนในชุมชนแล้วเจ้าจะพบว่าท่ามกลางภัยพิบัติธรรมชาติที่โหดร้ายบ้านของเจ้าจะยังคงเป็นเกาะแห่งความสุขที่ไม่หวั่นล่มสลายแต่ลูกเอ๋ยแม้เราจะอิ่มท้องและปลอดภัยในที่พักพิงใหม่แล้วสิ่งที่น่ากลัวที่สุดที่กำลังจะตามมาตามคำทำนายปี 2026 คือความล่มสลายของจิตวิญญาณและความสิ้นหวังเมื่อโลกมืดมิดลงและไม่มีวี่แววว่าจะกลับมาเหมือนเดิมเจ้าจะรักษาทองคำในใจหรือความหวังในการมีชีวิตอยู่ต่อไปได้อย่างไรยายจะพาเจ้าไปขยี้เรื่องธรรมะรักษาทรัพย์และพลังแห่งสติท่ามกลางความมืดมิดในตอนต่อไปนะลูกนะเตรียมใจให้ดีล่ะเพราะพายุที่แรงที่สุดไม่ได้พัดมาจากท้องฟ้าแต่พัดมาจากภายในใจเรานี่เองธรรมะรักษาทรัพย์และพลังแห่งสติท่ามกลางมวลหมู่เมฆหมอกแห่งความสิ้นหวังมีสิ่งหนึ่งที่ทองคำกี่หมื่นกี่แสนกิโลกรัมก็ซื้อไม่ได้นั่นคือความสงบสุขภายในในปี 2026 ที่ภัยพิบัติธรรมชาติถล่มทลายทุกสิ่งและราคาทองคำพุ่งขึ้นไปจนคนเสียสติสิ่งที่จะระบาดหนักที่สุดคือโรคความสิ้นหวังลูกหลานเอ๋ยเจ้าลองนึกภาพวันที่เจ้ามีทองคำเต็มมือแต่ต้องนั่งอยู่ในความมืดเพราะไม่มีไฟฟ้าต้องฟังเสียงลมพายุที่พัดกระหน่ำอยู่ข้างนอกและไม่รู้ว่าวันพรุ่งนี้จะมีอาหารกินหรือไม่ความกดดันนี้จะทำให้คนเรากลายเป็นสัตว์ร้ายได้ง่ายๆคำทำนายปี 2026 บอกไว้ว่าใจคนที่ร้อนรุ่มจะแผดเผาตัวเองยิ่งกว่าไฟป่าในยามนี้แหละที่ทองคำในใจหรือพลังแห่งสติจะกลายเป็นขุมทรัพย์ที่แท้จริงวิชาที่ยายอยากสอนเจ้าในวันนี้คือวิชาการเปลี่ยนใจให้เป็นทองลูกเอ๋ยทองคำมีคุณสมบัติพิเศษอย่างหนึ่งคือต่อให้มันดูในโคลนตมหรือถูกไฟเผามันก็ไม่เสียเนื้อแท้ของมันใจของเจ้าก็ต้องเป็นเช่นนั้นท่ามกลางเสียงโอดครวญและความโกลาหลเจ้าต้องฝึกจิตให้นิ่งและบริสุทธิ์เมื่อเจ้ามีสติเจ้าจะมองเห็นช่องทางในการเอาตัวรอดที่คนอื่นมองไม่เห็นเจ้าจะรู้ว่าเมื่อไหร่ควรควักทองคำออกมาแลกของและเมื่อไหร่ควรสงบนิ่งเพื่อรอดูสถานการณ์ในปี 2026 นี้ความโลภจะทำให้ราคาทองคำกลายเป็นกับดักที่ล่อให้คนออกมาฆ่าแกล้งกันเองยายอยากให้เจ้าใช้ธรรมะเป็นเครื่องกำกับทรัพย์อย่าให้ทองคำมาเป็นเจ้านายของเจ้าจงบอกตัวเองเสมอว่าทองคำคือขี้ดินสีเหลืองที่มนุษย์สมมุติฆ่าขึ้นมาเพื่อช่วยชีวิตไม่ใช่มีไว้เพื่อพอกพูนกิเลสเมื่อเจ้าไม่ยึดติดในรสชาติของความรวยเจ้าก็จะไม่มีความกลัวที่จะสูญเสียและเมื่อเจ้าไม่มีความกลัวเจ้าก็จะมีอำนาจเหนือสถานการณ์ทันทีกุศโลบายที่สำคัญคือการฝึกสมาธิท่ามกลางเสียงพายุลูกเอ๋ยจงหัดนั่งนิ่งๆกำหนดลมหายใจเข้าออกท่ามกลางเสียงลมที่พัดกระโชกแรงในยามค่ำคืนปี 2026
เมื่อใจเจ้านิ่งดุจหินผากระแสพลังงานในตัวเจ้าจะเปลี่ยนไปสัตว์ร้ายหรือคนพาลที่จ้องจะเข้ามาทำร้ายหรือปล้นชิงทองคำของเจ้าเขาจะสัมผัสได้ถึงความน่าเกรงขามของเจ้าและจะถอยห่างไปเองโดยที่เจ้าไม่ต้องออกแรงสู้นี่แหละลูกที่เขาเรียกว่าธรรมะรักษาทรัพย์คำทำนายปี 2026 ยังบอกอีกว่าผู้ที่มีศีลธรรมจะเป็นผู้นำทางผู้ที่หลงผิดในชุมชนที่เจ้าลี้ภัยไปอยู่หากเจ้าใช้ทองคำอย่างมีสติและเปี่ยมไปด้วยเมตตาเจ้าจะกลายเป็นที่พึ่งทางใจของคนอื่นบารมีที่เจ้าสร้างขึ้นมาจากการแบ่งปันและการรักษาศีลท่ามกลางความอดอยากจะกลายเป็นกำแพงวิญญาณที่แข็งแกร่งยิ่งกว่ารั้วลวดหนามทองคำของเจ้าจะปลอดภัยเพราะคนทั้งชุมชนช่วยกันปกป้องเจ้าในฐานะเสาหลักแห่งความดีลูกเอ๋ยจงจำไว้ว่าในปี 2026 นี้ทรัพย์สินที่แท้จริงคือดวงจิตที่ผ่องใสทองคำที่เป็นวัตถุวันหนึ่งมันอาจจะหลุดลอยไปตามน้ำหรือจมลงในดินแต่ทองคำในใจจะติดตัวเจ้าไปทุกภพทุกชาติอยากให้เจ้าหมั่นสวดมนต์แผ่เมตตาและตั้งมั่นอยู่ในความสัตย์ซื่ออย่าได้ฉวยโอกาสโกงกินผู้อื่นท่ามกลางความวิบัติเพราะผลกรรมในปี 2026 นั้นจะส่งผลเร็วยิ่งกว่าสายฟ้าแลบลับแต่ลูกหลานเอ๋ยแม้เราจะรักษาใจได้แล้วแต่วิถีชีวิตแบบเดิมที่พึ่งพาเทคโนโลยีทุกอย่างก็จะล่มสลายลงโดยสิ้นเชิงตามคำทำนายที่ว่าความมืดจะปกคลุมแสงสีขาวเจ้าจะใช้ชีวิตอย่างไรในวันที่ไม่มีโทรศัพท์ไม่มีเครือข่ายไร้สายและไม่มีธนาคารดิจิทัลทองคำในมือเจ้าจะกลายเป็นเงินตราออฟไลน์เพียงอย่างเดียวได้อย่างไรยายจะพาเจ้าไปขยี้เรื่องการดำรงชีวิตแบบโบราณและทองคำในฐานะสกุลเงินสุดท้ายในตอนต่อไปนะลูกนะเตรียมย้อนยุคกลับไปหาความจริงที่เรียบง่ายกันเถอะการดำรงชีวิตแบบย้อนยุคและทองคำในฐานะสกุลเงินสุดท้ายของมนุษยชาติตามคำทำนายที่ว่าความร้อนจัดหรือลมสุริยะจะทำลายระบบส่งกระแสไฟฟ้าและเครือข่ายสื่อสารทั่วโลกสิ่งที่พวกเจ้าเรียกว่าความสะดวกสบายจะกลายเป็นเพี้ยนความทรงจำในพริบตาลูกหลานเอ๋ยในวันที่หน้าจอโทรศัพท์ของเจ้ามืดสนิทและบัตรพลาสติกหรือตัวเลขในอากาศใช้ซื้อข้าวไม่ได้แม้แต่เม็ดเดียววันนั้นแหละที่เจ้าจะรู้ซึ้งถึงความหมายของคำว่าเงินตราที่มีตัวตนทองคำจะกลับมาทวงบัลลังก์ในฐานะสกุลเงินสุดท้ายที่ใช้กันทั่วโลกโดยไม่ต้องมีกระแสไฟฟ้าหรือระบบเชื่อมต่อใดๆมาคอยยืนยันมูลค่าเพราะตัวมันเองคือมูลค่าที่ใครก็ปฏิเสธไม่ได้วิชาที่ยายจะสอนในวันนี้คือวิถีชีวิตพึ่งพาตนเองแบบไร้เทคโนโลยีลูกเอ๋ยจงหัดทำของใช้เองเสียตั้งแต่วันนี้หัดจุดไฟโดยไม่ใช้ไม้ขีดหัดกรองน้ำด้วยทรายและถ่านหัดดูทิศทางจากดวงดาวและแสงอาทิตย์และที่สำคัญที่สุดคือการฝึกใช้ทองคำในการเจรจาข้ามแดนในปี 2026 ที่พรมแดนแต่ละจังหวัดหรือแต่ละประเทศอาจจะถูกปิดกั้นเพราะภัยธรรมชาติหรือโรคระบาดทองคำคือหนังสือเดินทางเพียงใบเดียวที่เจ้าหน้าที่หรือกลุ่มคนคุมเส้นทางจะยอมเปิดทางให้เจ้าผ่านไปได้กุศโลบายสำคัญคือความเรียบง่ายคือทางรอดทองคำที่เจ้ามีจงเก็บไว้เพื่อแลกกับเครื่องมือช่างพื้นฐานเช่นขวานสิวเลื่อยหรือเมล็ดพันธุ์พืชพันธุ์แท้ที่ขยายพันธุ์ต่อได้ในปี 2026 ที่เครื่องจักรทำงานไม่ได้พลังงานกลที่เกิดจากมือมนุษย์และสัตว์จะกลับมามีความหมายราคาทองคำที่พุ่งสูงขึ้นจะทำให้เจ้าสามารถจ้างแรงงานคนเพื่อมาช่วยสร้างที่พักหรือเพาะปลูกในยามที่เจ้าเริ่มหมดแรงได้คำทำนายปี 2026 บอกว่าความรู้ของบรรพบุรุษจะกลับมามีค่าดั่งเพชรอยากให้เจ้าใช้ทองคำส่วนหนึ่งในปีนี้เพื่อสะสมหนังสือและตำราความรู้ที่เป็นกระดาษไม่ว่าจะเป็นตำรายาตำราเกษตรหรือตำราการช่างเพราะในวันที่ระบบสื่อสารไร้สายล่มสลายความรู้ที่จับต้องได้เหล่านี้จะกลายเป็นขุมทรัพย์ที่คนยอมจ่ายทองคำเพื่อเข้าถึงเจ้าจงเป็นผู้ครอบครองทั้งทองคำและปัญญาแล้วเจ้าจะกลายเป็นผู้นำในยุคสมัยใหม่ที่กำลังจะมาถึง
ในปี 2026 นี้เจ้าต้องฝึกฝนการใช้ชีวิตให้กลมกลืนกับธรรมชาติที่สุดนะลูกนะจงสังเกตความผิดปกติของฟ้าดินด้วยตาเปล่าไม่ใช่รอฟังจากหน้าจอทองคำในมือเจ้าคือหลักประกันแต่ทักษะในการใช้ชีวิตคือเครื่องยนต์ที่จะพาเจ้าเคลื่อนที่ไปข้างหน้ายายเห็นวัยรุ่นสมัยนี้ทำอะไรไม่เป็นเลยถ้าไม่มีกระแสไฟฟ้ายายกลัวเหลือเกินว่าเมื่อถึงปี 2026 พวกเจ้าจะกลายเป็นเหยื่อของธรรมชาติได้ง่ายๆในวันที่มืดมิดที่สุดทองคำจะส่งแสงสว่างให้ทางเดินแต่ปัญญาจะพาเจ้าไปถึงที่หมายยายอยากให้เจ้าเริ่มสะสมทองคำทีละเล็กทีละน้อยควบคู่ไปกับฝึกทักษะการอยู่ป่าหรือการทำเกษตรพอเพียงตั้งแต่วันนี้อย่ารอกลายเป็นผู้ลี้ภัยตัวเปล่าเล่าเปลือยท่ามกลางพายุฝนปี 2026 เพราะในวันนั้นความประมาทคือความตายลูกหลานเอ๋ยเมื่อเราก้าวข้ามผ่านช่วงวิกฤตที่หนักที่สุดมาได้แล้วสิ่งที่ตามมาคือการสร้างโลกใหม่จากซากปรักปรังหักพังเจ้าจะใช้ทองคำที่มีอยู่เพื่อฟื้นฟูชุมชนและวางรากฐานให้กับคนรุ่นหลังอย่างไรและเราจะถอดบทเรียนจากภัยพิบัติครั้งนี้เพื่อไม่ให้กิเลสกลับมาทำลายเราอีกได้อย่างไรเรื่องของอนาคตหลังมหาพิบัติภัยและความมั่งคั่งที่ยั่งยืนนี่แหละที่ยายจะพาเจ้าไปขยี้ต่อในตอนหน้าซึ่งเป็นตอนที่สำคัญที่สุดในการเริ่มต้นใหม่ล้างหูรอฟังยายนะลูกนะการสร้างโลกใหม่จากซากปรักหักพังและการบริหารขุมทรัพย์เพื่อความมั่นคงนิรันดร์มันคือเรื่องของรุ่งอรุณใหม่หลังจากที่มหาพายุกระหน่ำจนราบคาบยายเล่าถึงการใช้ชีวิตแบบย้อนยุคไปแล้วใช่ไหมล่ะทีนี้เรามาคุยเรื่องการกลับมาอย่างรากใหม่ในปี 2026 และปีต่อๆไปกันบ้างตามคำทำนายที่ว่าหลังความมืดจะพบแสงสีทองเมื่อภัยพิบัติธรรมชาติเริ่มสงบลงและน้ำเริ่มลดลงสิ่งที่หลงเหลืออยู่คือซากความเสียหายและจิตวิญญาณของผู้รอดชีวิตลูกเอ๋ยในวันนั้นทองคำที่เจ้ากอดรักษาไว้ด้วยหยาดเหงื่อและน้ำตาจะกลายเป็นรากฐานของอาณาจักรใหม่เจ้าจะได้เห็นพลังที่แท้จริงของทองคำในฐานะที่เป็นทุนเริ่มต้นในขณะที่คนอื่นต้องเริ่มจากศูนย์เพราะทรัพย์สินที่เป็นกระดาษและสมองกลหายไปกับน้ำกับไฟหมดแล้วแต่เจ้าที่มีทองคำอยู่จะสามารถนำออกมาเพื่อซื้ออิฐซื้อหินซื้อปูนและจ้างคนมาช่วยกันสร้างหมู่บ้านที่เข้มแข็งกว่าเดิมวิชาที่ยายจะสอนในตอนนี้คือวิชาการเป็นมหาเศรษฐีในโลกใหม่ความเป็นมหาเศรษฐีในที่นี้ไม่ใช่การมีเงินไปใช้จ่ายฟุ่มเฟือยนะลูกนะแต่มันคือการเป็นผู้ค้ำจุนสังคมเจ้าจงใช้ทองคำที่มีอยู่เพื่อวางระบบการศึกษาแบบใหม่ที่เน้นความสอดคล้องกับธรรมชาติวางระบบการปกครองที่เน้นความสัตย์ซื่อและวางระบบเศรษฐกิจที่ใช้ทองคำเป็นเครื่องยืนยันความพยายามของมนุษย์จริงๆไม่ใช่การปั่นตัวเลขในอากาศเหมือนยุคก่อนปี 2026 กุลโสบายที่สำคัญในการเริ่มต้นใหม่คือจงลงทุนในสิ่งที่มีชีวิตลูกเอ๋ยทองคำที่เหลืออยู่จงใช้มันไปกับการกู้คืนป่าไม้การขุดบ่อน้ำสะอาดและการพัฒนาเมล็ดพันธุ์พืชทรัพย์สินที่มั่นคงที่สุดในโลกใหม่คือธรรมชาติที่สมบูรณ์หากเจ้ามีทองแต่แผ่นดินยังแห้งแล้งและน้ำยังเป็นพิษทองนั้นก็ไม่มีความหมายจงใช้ทองคำของเจ้าถักทอสายใยความสัมพันธ์ในชุมชนให้แน่นแฟ้นเพื่อที่ว่าเมื่อภัยครั้งใหม่มาเยือนซึ่งมันมาแน่ตามวัฏจักรพวกเจ้าจะไม่มีใครต้องล้มลงลำพังคำทำนายปี 2026 ทิ้งท้ายไว้ว่าทองคำจะกลับไปอยู่ในที่ที่ควรอยู่และใจคนจะกลับไปสู่ความสงบราคาทองคำอาจจะเริ่มนิ่งลงเพราะมันถูกนำมาใช้เป็นสื่อกลางในการสร้างชาติสร้างบ้านเมืองมากกว่าการเอาไว้เก็งทำไรเหมือนยุคก่อนปี 2026 ยายอยากเห็นพวกเจ้าเป็นคนรุ่นใหม่ที่ใช้ทองคำอย่างมีสติและไม่กลับไปตกเป็นทาสของกิเลสจนทำร้ายโลกเหมือนที่ผ่านมาทองคำในมือคนพาลคือยาพิษแต่ทองคำในมือคนมีศีลคือพรจากสวรรค์ช่วงเวลาสำคัญมาร่วมมือกันเตรียมตัวรับมือวันพรุ่งนี้โลกหลานของยายจ๋า
ฟังยายเล่าเรื่องการรับมือทองคำและภัยพิบัติปี 2026 มาถึงจุดนี้แล้วยายอยากจะหยุดคุยกับพวกเจ้าเป็นการส่วนตัวสักนิดนะยายเล่าเรื่องความน่ากลัวและทางรอดมาตั้ง17 ตอนแล้วยายเชื่อเหลือเกินว่าในใจของพวกเจ้าตอนนี้ต้องมีความกังวลปนความหวังแวบขึ้นมาแน่บางคนอาจจะเริ่มเห็นแล้วว่าในตู้เสื้อผ้าหรือในบัญชีของเจ้ามีอะไรที่ต้องสลัดทิ้งและมีอะไรที่รีบหามาเพิ่มแล้วยายอยากให้พวกเจ้าช่วยกันเขียนบอกเล่าหรือแสดงความคิดเห็นทิ้งไว้หน่อยนะจ๊ะว่าตอนนี้พวกเจ้ามีการเตรียมตัวรับมือกับปี 2026 อย่างไรบ้างใครมีเทคนิคการซ่อนทองดีๆหรือมีวิธีเก็บเสบียงแบบที่น้ำท่วมไม่ถึงอยากจะมาแบ่งปันให้ยายและเพื่อนคนอื่นฟังไหมจ๊ะยายสัญญาว่าจะตามอ่านทุกข้อความด้วยตาของยายเองเลยนะจ๊ะเพราะการแบ่งปันความรู้ในวันนี้คือการสร้างเครือข่ายความรอดให้พวกเราทุกคนนะลูกนะใครมีเรื่องอยากจะระบายหรืออยากถามยายเพิ่มเติมพิมพ์มาบอกยายมะลิหน่อยนะจ๊ะยายรอฟังอยู่นะจ๊ะขุมทรัพย์นิรันดร์แห่งปี 2026 และบทสรุปแห่งการอยู่รอดอย่างสง่างามในที่สุดเราก็เดินทางมาถึงช่วงเวลาสุดท้ายของเรื่องราวทั้งหมดแล้วนะลูกหลานของยายทุกคนนั่งตัวตรงๆหายใจเข้าลึกๆแล้วมองดูแสงเทียนที่สั่นไหวตรงหน้านี้สิเรื่องราวการรับมือทองคำขึ้นราคากับภัยพิบัติปี 2026 ที่ยายพร่ำบอกมาตลอด 18 ตอนนี้ถ้าพวกเจ้าจะเก็บไปเพียงเรื่องเดียวยายขอให้เก็บความจริงข้อนี้ไว้ในใจว่าทองคำเป็นเพียงสะพานแต่ความดีคือปลายทางที่มั่นคงที่สุดลูกหลานเอ๋ยปี 2026 ได้สอนเราแล้วว่าทุกอย่างในโลกนี้มันไม่แน่นอนเพียงใดบ้านหลังใหญ่รถคันหรูอาจหายไปในพริบตาเมื่อแผ่นดินสะเทือนหรือน้ำหลากมาทองคำที่เจ้ากอดไว้จนมือเจ็บมันช่วยให้เจ้าอิ่มท้องและปลอดภัยได้ก็จริงแต่มันไม่สามารถซื้อสันติสุขที่แท้จริงให้เจ้าได้หากใจเจ้ายังเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและเห็นแก่ตัวบทสรุปของเรื่องนี้ยายอยากฝากไว้เป็น3หัวใจสำคัญทองคำคือเครื่องมือไม่ใช่เป้าหมายจงมีทองคำไว้เพื่อความรอดไม่ใช่เพื่อความโอดีใช้มันเพื่อปกป้องครอบครัวและชุมชนในยามที่ระบบอื่นล่มสลายธรรมชาติคือครูผู้ยิ่งใหญ่อย่าคิดเอาชนะธรรมชาติแต่จงเรียนรู้อยู่กับมันอย่างนอบน้อมภัยพิบัติปี 2026 คือการเตือนให้เรากลับมาทำตัวให้เล็กลงและเคารพโลกธาตุมากขึ้นมิตรภาพคือทรัพย์ที่แท้จริงในวันที่ทองคำมีค่าดั่งชีวิตการมีเพื่อนบ้านที่พร้อมจะแบ่งปันข้าวสารและน้ำดื่มให้เจ้าโดยไม่หวังทองคำนั่นคือขุมทรัพย์ที่หาไม่ได้อีกแล้วในโลกใบนี้คำทำนายปี 2026 สิ้นสุดลงที่ภาพของผู้รอดชีวิตที่มือถือทองคำแต่หัวใจถือศีลธรรมคนเหล่านี้แหละลูกที่จะเป็นเมล็ดพันธุ์ในการสร้างอารยธรรมใหม่ที่สงบสุขกว่าเดิมยายอยากให้พวกเจ้าเป็นหนึ่งในนั้นนะลูกนะจงใช้ชีวิตหลังจากนี้ด้วยความไม่ประมาทหมั่นทำบุญทำทานสะสมทองคำเพื่อเป็นเกราะและสะสมสติเพื่อเป็นดวงตาลูกเอ๋ยวันข้างหน้าอาจจะมีพายุลูกใหม่พัดมาอีกแต่ถ้าเจ้าได้ผ่านปี 2026 ด้วยปัญญาที่ยายได้บอกไปเจ้าจะไม่กลัวสิ่งใดอีกแล้วเพราะเจ้ารู้แล้วว่าความมั่งคั่งที่แท้จริงอยู่ที่ดวงจิตที่ปล่อยวางและพร้อมจะช่วยเหลือผู้อื่นทองคำจะยังคงส่งประกายสีทองของมันต่อไปตราบเท่าที่โลกนี้ยังมีแสงแดดและความดีของพวกเจ้าก็จะส่งประกายอยู่ในโลกวิญญาณไปชั่วกาลนานเช่นกันยายมะลิขออวยพรให้ลูกหลานทุกคนที่ฟังมาถึงตอนจบนี้จงเป็นผู้ที่แคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงมีทองเต็มหีบมีข้าวเต็มยุ้งและมีเมตตาเต็มหัวใจข
อให้ปี 2026 เป็นปีที่เจ้าได้ชุบตัวจากคนธรรมดาให้กลายเป็นผู้รู้ ผู้ตื่น และผู้เบิกบานท่ามกลางวิกฤตที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของมนุษยชาติ เอาล่ะ เรื่องเล่าจากยายมะลิในซีรีส์รับมือทองคำขึ้นราคากับภัยพิบัติธรรมชาติตามคำทำนายปี 2026 ก็คงต้องลาจากกันไปในตอนนี้ ยายหวังเหลือเกินว่า ความรู้และคำเตือนของยายจะเป็นประทีปส่องทางให้พวกเจ้าในยามมืดมิดนะลูกนะ ยายขอลาไปพักผ่อนก่อนนะจ๊ะ แล้วเจอกันใหม่เมื่อบุญสัมพันธ์กันจ้ะ สุขใจและโชคดีทุกคนนะลูกหลานเอ๋ย